ที่บ่ไหวก็บอกเป็นอย่างครับท้าวเวสสุวรรณกำลังจะมาถึงวัดป่าเลไลนะครับ ตอนนี้ เอาไปปากซอยเลย ทรงกฎนะครับสวยงาม ไกลไปไหมครับ าก ไกลไปไหมโน่นน่ะปากซอยนั่นน่ะนะครับที่เราเห็นเป็นซุ้มประตูน่ะเดินไปเลย เดินไปรอรับเลย ของเล็กๆมีครับ มีของเล็ก ตอนนี้คณะสัตยากำลัง ไม้หลวง เตรียมไปต้อนรับนะครับท้าวเวสสุวรรณใกล้ ๆ จะ ทำไม ถึง อยู่ วัด ตรง แล้ว นี้ นะ แล้ว ครับ เสียงดีกว่าตรงโน้นครับ ไปเลยนะครับ เดินไปเลยครับตีตังหน้าเลยเนอะนะเดี๋ยวไปรอครับที่หั่นเลยนะใครมีแห้งกับเตียวไปด้วยกันนะครับน้องไปตั้งสัจจะอธิษฐานว่าประเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าได้มาร่วมขบวนแล้วนะขบวนอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณนะของกำลังบารมีของเวสสุวรรณประทานความสุขความเจริญนะประทานกำลังทั้งกายใจทรัพย์ศรัทธาให้มันบังเกิดนะครับจะได้ดูตั้งกินดูตั้งตาลนะรถ1 2 3เชิญเจริญพรเด้อที่ซุปประตูด้านหน้านี่บ่ได้ตอนนี้กำลังเข้ามาละไทยจะเอาตุงไปตัวกันได้เด้ออยู่หน้าวิหารอยู่หน้าวิหารนี่เด้อเดินขบวนเข้ามาไผ่แค่กำลังขาดีก็เชิญเลิกพร้อมเอามาร่วมบุญด้วยกันเอามาตั้งขบวนท้าวเวสสุวรรณด้วยกันรับท้าวเวสสุวรรณตอนนี้ขบวนกำลังจะเข้ามาถึงแล้วใครจะไปร่วมทำบุญก็เชิญเจริญพรเนอะตรงที่ซุ้มประตูนี่บ่ได้ประมาณสัก100 กว่าเมตรเชิญเจริญพรเนอะคณะสัตยาที่กำลังแข่งกำลังขาดีน้องจระเข้น้ำหมอไปอันน่ะเต่าโยมตัวเล็ก
เตาเอาไปเอาเพชรเปลี่ยนใหม่เพชรเอาเตาอันนั้นเป็นงานกฐินเอามาเอาใหม่เปลี่ยนใหม่มันเป็นงานกฐินอันนั้นนั่งงานกฐินเอาเก็บขึ้นไปมันจะหมุนเปิ้ลพอละแม่พอละเธอปวดเตียวพ่อวันนี้บวงสรวงท้าวเวสสุวรรณงวดหน้านี่ไผ่รับรวยถูกหวยรวยเบอร์มาบวงสรวงเนอะมาแก้บนมาสร้างวัดติวัดป่าเลไลเนอะทั้งหน้าศรัทธาพอไม่ออกทั้งหลาย1 2ผมเห็นยักมือเนาะแต่มันลำเหมาะสาธุตามสบายพวกนั้นจนถึงแล้วอันพวกนั้นวันเข้าวันนี้นะห้ามฝนไปตะปีที่อื่นกันเนอะไปที่อื่นก่อนฝนตอนนี้จะไปฝากมาเที่ยว
นี้พระอาทิตย์ก็ยังทรงคดอยู่นะครับเมฆจะหนักไปหน่อยตอนนี้ขบวนท้าวเวสสุวรรณก็กำลังเดินขึ้นมาครับนั้นรถนี่บัตเตอร์กะเดี๋ยวไล่มันอันเอาออกไปก่อนได้เพราะว่าเขาก็มาตั้งเลยนั่นแหละจริงมันไม่จะมันเข้าโมลูกมาแล้วนะครับตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณกำลังจะเข้าสู่วัดนะครับข้างบนก็มีพระอาทิตย์ทรงกฎนะครับครับ นำขบวนเข้ามาได้เลยเนอะตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณโดยการนำของคณะสัตยาลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อครูบาบุญกรรมวันนี้ได้อาราธนาหรือว่าอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณจากอำเภอโชคชัยจังหวัดราชสีมาตอนนี้เข้ามาแล้วเดินเข้าไปข้างในเลยถ่ายรูปเดินเข้าไปด้านในเลยเนอะตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณกำลังจะมาถึงตรงไหนที่มันตกค้างก็เก็บเรียบร้อยเอาตุกไปปักตั้งหลังก็เลยไปคิดเปิดว่าตั้งหลังว่านะเอาไปปักยายกันเนอะเอาไปปักก่อนเอาไปปักตั้งหลังนั้นหลังคาท้าวเวสสุวรรณเนอะตุงนะเนอะเอาไปยายกันเอายายกันเลยงามยาวไปพุ่นเนอะพระอาทิตย์ทรงกฎตอนนี้พระอาทิตย์ทรงกฎรอบที่สองเนี่ยตอนนี้พระอาทิตย์ทรงกฎรอบที่สองคณะสาขาพอออกไปออกทั้งหลายวันนี้ฟ้าฝนเป็นใจเพื่อไปตกตะคืนก่อนวันนี้หลวงพ่อครูบาบุญกับขอเหี่ยววันหนึ่งวันนี้ขอวันหนึ่งจริงต่างรับวันนี้70%เนอะ
70%ครับรถตรงมาเลยเด้อเนอะลอตเตอรี่เนอะ309เนอะใครมี309เก็บไว้เลยนะขอรถที่อัญเชิญท้าวเวสสุวรรณนะครับขึ้นหน้ามาก่อนเดี๋ยวให้รถเคนเข้าตาก็โยมท่านก็เอากล้องออกก่อนรถตรงขึ้นไว้ก่อนนะเดี๋ยวเอารถเคนเข้าข้างในก่อนนะรถตัวนี้ไปนี่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยถอยเดี๋ยวให้รถเคนลงเลี้ยวเข้าไปที่ข้างประลำพิธีเอามานี่ก่อนรถตรงมาก่อนรถตรงมาก่อนตรงขึ้นมาก่อนครับตรงขึ้นก่อนเลยรถตรงขึ้นมาก่อนเลยครับรถเคนเลี้ยวซ้ายเลยเคนเลี้ยวขวาแล้วเด้อรถเคนเลี้ยวขวาไปเลยตรงขึ้นไปก่อนครับ309-851เด้อครับพอครับกันรถให้เลยเด้อเคนเข้าไปตั้งลำเลยรถเคนตรงเข้าไปตั้งลำเลยครับรถคันนี้ถอยเลยถอยถอยหลังได้ไหมวะเด้อถอยหลังเลยครับโชเฟอร์ถอยหลังเลยถอยยาวเลยครับถอยยาวเลยถอยโยมดูหลังกันด้วยเนอะเพราะช่วงรถเป็นยาวเนาะถอยหลังเลยครับถอยหลังถอยยาวไปก่อนพ่อจะเพิ่งหักถอยหลังยาวไปก่อนเพราะตรงนี้มันดิถอยยาวถ้าหน้าเข้าถอยหลังยาวไปเลยถ้าจะหน้าเข้าถอยหลังยาวรถเก๋งตั้งลำเลยเด้อข้างโต๊ะมาลาพิธีเลยตรงข้างขอใครช่วยดูจัดที่รถเก๋งครับนะครับข้างโต๊ะมาลาเพื่อที่เราจะได้เอารถคันนี้เดินหน้าไปคู่นะครับ
เอาหลังข้าว ขออนุญาตตั้งลำใหม่นะครับเอารถเคนถอยไปแล้วก็รถเท้าเวทสุวรรณตั้งเอาเดี๋ยวเอาไงครับขอเชิญญาติโยมนะครับที่อยู่บริเวณโพแก้วร้านเข้าที่ศาลาประรำพิธีนะครับ เราจะได้ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับ เพื่อที่จะได้ในการอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณมาประดิษฐานณวัดป่าเลไลแห่งนี้จะได้เป็นมังคละสำเร็จรุ่งเรืองขอเชิญนะครับญาติโยมที่ทานข้าวทานปลาเสร็จแล้วได้ร่วมดื่มน้ำที่เย็นชื่นใจในการที่เราได้ไปร่วมไปเดินอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาแล้วขอเชิญนะครับที่ศาลาก่อนจะเพื่อจะได้ประกอบพิธีนะครับต่อจากนั้นก้าวก็ขอกราบอาราธนาหลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่ท่านพระอาจารย์ครูบาบุญกรรมได้กราบนิมนต์มานิมนต์นะครับ ขึ้นอาสงฆ์ทุกรูปนะครับ ขอเชิญเจริญพรเด้อคณะศรัทธาทุกท่านทุกคนตื่นมานั่งในศาลาก็เก้าอี้จัดเก้าอี้ที่ทำเด็กๆผู้ชายที่ไหนมดมาเรียกกันนั่งเก้าอี้ครับพอเจ้าหน้าที่ที่จะเลือกน้ำนะครับน้ำมาถวายเจ้าพระคุณเจ้าเลยนะครับ10 รูปนะครับ
ใกล้คุณ ได้นี่มันจะดีค่ะ น้องเรียนเชิญคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดและพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาแล้วก็ที่เดินทางมาจากอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสารปีอำเภอแม่แตงนะครับเรียนเชิญนะครับเข้ามาตำบลศาลาการประเรียนนะครับเราจะได้ประกอบพิธีการเจริญพระพุทธมนต์เทวาพิเศษกองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่จะได้อัญเชิญปฏิสถานที่สำนักสงฆ์วัดป่าเลไลตำบลปิงโก้งอำเภอเชียงดาวในวันนี้นะครับขอเชิญทุกคนนะครับญาติธรรมกัลยาณมิตรนะครับผู้มีศรัทธาที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับเชิญในศาลานะครับยังมีเก้าอี้นะครับยังมีที่นั่งเมื่อท่านได้รับบุญรับบารมีนะครับเข้ามาอยู่ในศาลานะครับเวลาพระเจ้าประสงค์เจริญมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์เนี่ยเราก็จะได้รับพลังงานนะครับในพระคาถาในมนตราต่างๆนะครับฉะนั้นเชิญนะครับเชิญทุกคนเลยนะครับเก้าอี้ยังมีเยอะแยะนะเก้าอี้ยังมีเยอะแยะเลยเชิญนะครับเชิญทุกคนนะครับเข้ามาในศาลาด้วยกันมารับพลังงานเพราะว่าเรามาตั้งแต่เช้าเพื่ออะไรนะครับเพื่อมาสร้างบุญรับบารมีในการเจริญนะครับสมโภชหรือเจริญพระพุทธมนต์นะครับรับขวัญนะถ้าทางต่างนี้เพิ่งจะว่าปลุกเสกนะครับแล้วก็คือกันนะครับเนาะในการเจริญมนต์พระคาถาต่างๆของพระเจ้าประสงค์ผู้ทรงคุณวุฒิทรงการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับฉะนั้นจะเชิญทุกคนนะครับทุกคนทุกท่านเลยในศาลานะครับยังมีเก้าอี้นั่งอยู่นะมารับศีลนะครับมาไหว้พระรับศีลนะครับรับฟังการเจริญมนตราพระคาถานะครับพุทธมนต์พุทธคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับด้วยกันนะครับมนตราคาถาต่างๆที่พระเจ้าประสงค์ได้นำมาสวดสาธยายนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีคุณทั้งนั้นนะครับจะปลุกเสกเปเป่าในสิ่งใดบอกว่าจะเป็นพระพุทธรูปเป็นองค์เทพองค์มหาเทพพระโพธิสัตว์หรือแม้กระทั่งกายของมนุษย์เราทั้งหลายเมื่อได้รับการต้องสวดมนต์ทั้งหลายแล้วก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลนะครับฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีๆที่เกิดธรรมชาติจัดสรรนะครับพระอาทิตย์ทรงกฎ2 รอบด้วยกันนะครับฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งที่ธรรมชาติได้จัดสรรไว้แล้วนะครับเชิญทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามาอยู่ในศาลาด้วยกันเพื่อจะได้ดำเนินการไปสู่การพุทธพิธีต่างๆนะครับโดยพี่นัดนะครับเชิญครับครับให้การขึ้นมาตำบลให้ตัวนะครับเดี๋ยวมาจุดเทียนชนวนตั้งมั่นกันนะครับเนิ่นครับณวันนี้เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมจะได้เริ่มประกอบพิธีในตามพุทธศาสนาในการน้อมกราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าทั้ง9 รูปได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์พอสังเกตและได้น้อมกราบอาราธนาท่านครูบาบุญกัมนะครับได้นั่งปรกอธิษฐานจิตพร้อมด้วยอาจารย์ปูฤาษีทองทิพย์
สถานปฏิบัติธรรมสัปปายวนารามวังพญานาคพร้อมด้วยอาจารย์จงอนันตบารมีนคราชได้นั่งรออธิษฐานจิตเป็นระดับไปนะครับครับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะครับเจ้าหน้าที่เทียนชนวนนะครับได้ประจำอยู่ตรงหน้าโต๊ะโมได้จุดเทียนชนวนตั้งมั่นณโอกาสบัดนี้นะครับครับหน้าโอกาสบัดนี้น้องเรียนเชิญท่านอาจารย์แม่จิตรัชชาจากสถานปฏิบัติสัมปทายวนารามวังพญานาคนะครับได้ขึ้นจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยณโอกาสแบบนี้นะครับครับเราเรียนเชิญท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับได้โปรดประนมมือขึ้นบัดนี้จะได้จุดเทียนเรียกที่หนึ่งบูชาพระธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทียนเล่มที่สองบูชาพระวินัยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าธูป3 ดอกบูชาพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเชิญอาจารย์ให้ได้นั่งอย่างที่เราบอกเดิมนะครับครับเรียนเชิญคุณพองสุริได้ประเคนขันสมาทานดีสินะครับยุทธพองสุริที่เราบอกเลยนะครับข่าวเราต่อไปนะครับเชิญทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมทั้งสมาทานดีสติพร้อมกันแล้วกับแบบนี้นะครับเอเมนาสักกะเลนะพุทธังอาภิปูชยามาเอเมนาสักกะเลธัมมังอาภิปูชยามาเอหินาสักกะเลนะสัมมังอาภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเต
วิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลามิยาสามาตุเปอัมเปมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลามิยาสามาตาติยัมเปมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยตามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิสรณะธรรมนังนิกิตังอาหัพพันเตปานาติปาตาเวรมณีติกาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทนาเวรมณีติกาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีติกาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีติกาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุราเมลยะมัจจปมาตฐานาเวรมณีติกาปะทังสมาธิยามิสุราเมลยะมัจจปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจทิกาปะหานิสีเลนะตุกติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสสมาธิลังวิโสทะเยส
สุกิจรัชชาตินะครับหัวหน้าไปรษณีย์อำเภอแม่แตงนะครับได้ขึ้นจุดเทียนบาทสาครพุทธมนต์เรียนเชิญนะครับตรงหน้าประธานสงฆ์ท่านพระครูศรีรัตนโนภาสเจ้าคณะตำบลเมืองคืบเจ้าคณะตำบลคืบจ้างเจ้าวัดวัดเมืองคืบนะครับตรงประธานสงฆ์เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญคุณจูฉีจากประเทศจีนนะครับได้ขึ้นจุดเทียนบาทสาครส่งอาจารย์ปูจุดเทียนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรานั่งลงก่อนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเสร็จแล้วประเคนเลยนะครับเอาเทียนจากปกติในการก่อนเราที่คุณดูชีนะครับจากเวทีในโอกาสวันนี้ต้องกล่าวราธนาท่านพระคุณเจ้าผู้ทรงสมณศีลพระเถระผู้เถระพระสัมมาธิการเจ้าได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเทวาพิเศษเท้าปูองค์เวสสุวรรณในโอกาสแบบนี้นะครับเวปเตปเตภายาสัพพสัมปเตเสทิยาสัพพทุกขาวินาศายาปริตัมโภธัมมังคลังเวปเตปเตภายาสัพพสัมปเตเสทิยาสัพพยาวินาศายาปริตัมโภธัมมังคลังเวปเตปเตภายาสัพพสัมปเตเสทิยาสัพพโรคาวินาศายาปริตัมโภธัมมังคลังปริตุวานเมตังสเมตาภตันตาอวิจิตติตาปริตังภตันตุสัพเพกาเมจารุเตกิริสิกรตะเตตันตลิเกวิมาเนทิเปรเทจักกาเมจารุทะเนอานุทิเตอุมมาจายันตุเทวาชาลตาลวิสาเมยะกังพันธปนาคาติทันตาสันติเตยังมุยวังสาตโวเมสุนันตุธรรมสวรรค์ปาโลอายัมทันตาธรรมสวรรค์กาโลอายัมทันตาธรรมสวรรค์กาโลอายัมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ
ฆังสรณังกัจฉามิอาสัมมุเทอาทาวิสัญญาทังวาทาสัญญาสหัสสะเกปัญญาสัตตาสหัสสานินามามิศีลาสาหังเตสังฆัมมัญญาสังฆัมจานาเลนานามามิหังนามากานานุภาเวนะหันวาสาเมอุปัสสะเวนะเนกาอันตารายะปิวินาสันโนอาเสสะโตสัมมุเทปัญญาปัญญาสัญญาจาตุวิสันติสังคัสสะเกนะสัสสะตาตาหัสสานินามามิศีลาสาหังเตสังฆัมมัญญาสังฆัมจานาเลนะนะมามิหังนามาคาลานุภาเวนะหันวาสาเมอุปัฏฐาเวอะเนกาอัคคลายะปิวินาสันโตอาเสสะโตสัมมุเทนะโมทานานังเตอานาจัตตาริสาอาหาสะเตมิสติสัตตาสะหัสสะนินะมามิศีลาสะหังเตสังฆัมมัญญาสังฆัมจานาเลนะนะมามิหังนามาคัลลานุภาเวนะหันตวาสาเมอุปัฏฐาเวอะเนกาอัคคลายะปิวินาสันโตอาเสสะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาเหติโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวกาตาเสวะเตนินานะโมวะหาสังฆาสาปิวิสุทธาสินาทิกิโนนะโมมาทายะระตาสาระกานังกายาชาสานุตังนะโมมาตาเยราคาตาสาวะตุตายังสาปินะโมตาลาภะมาเวนะวิคัจฉันโตภะคะวะนะโมตาลาตุภะเวนะสุปฏิโหตุสัพพะทานะโมกาลาสะเตเจนะวินินิโหมิเตจัมวานะเทวานาจัมปาลานังปฏิปาลังยัสเสวานาภูราจาภูรานิยานังเอตัมมังคาลาโมตามังปฏิอุปะเรสาวาโสจะภูเรจักขันตามุญญาตาอันตาสัมมาปานิลิจาเอตัมมังคาลาโมตามังพาหุสัญญาจาติปัญจวินัยโยจะโสติกิโตสุภาลิกายายาวัจจาเอตัมมังคาลาโมตามังมาตาปิตุปะอานังพุทธกาลสะสังฆโมมันนาภูราจาธัมมันตาเอตัมมังคาลาโมตามังทานันจะธัมมาจันยาจายาตัปกานังจะสังฆโมอานาวัจจานิตัมมานิเอตัมมังคาลาโมตามังอาลาภิวิลาภิปะปะมัจจปานาจะสัญญาโมอัปปะมาโตจะภะเมโสเอตัมมังคาลาโมตามังคาลาโมจาริวะโตจะสันโตติจะตาตังยุดานาเลนะธัมมาสาวานังเอตัมมังคาลาโมตามังหันติจะโสวัจจะสัตตาสัมมานานังตาตัสสานังกาเลนะธัมมาสาตาสะเอตัมมังคาลาโม
กาลโมตามังวนาสาโลกาอาเมหิจิตังยังสานากัมปะติอาโศกังวิลาจังเกมังเอตังมังกาลโมตามังเอตานิสานิตันตวานาสัมมานาปาลัสสะทิตาสัมมานาโสติมังจันติตันเตสัมมังกาลโมตามังติมังหามังกาลสุตายังกินจีวิตตังเยกาวาหุรังวาสัมเจตุวะยังลาตานังปานิตังนาโนสัมมังอันติกาถาภะเตนะอิกัมปิพุทเตระกานังปานิตังเอเตนะจันเตนะโสวัตเตหนโดยไขยังทีราตังอามาตังปานิตัญญาณนะกายโมนิสัมมาหิโนนะเตนะธรรมเมนะสัพพันติกินจิธัมมิธัมเมรัตตานังปานิตังเอเตนะจันเตนะสุวันเตหนโตยัมโพธาเสโทปาริวันนะเยโสติสัมมาทินานังคาริกัญญามังโอสัมมาทินาเตนะสัมโมนาวิสัตติอิคัมภิคัมเมรัตตานังปานิตังเอเตนะจันเตนะโสวาเทหนโดเยปุคาลาอันนาสัตตังวาสาขาจัตตาริเอกานิโยกานิโหติเตตากินายังสุขาตัสสะสาวะกาเอเตสุทินานิมาคัมภาลานิเอกัมภิกัมเกรังกานังปานิตังเอเตนะจันเตนะโสวะเทหนโดเยสุปายกามานาสานังเอนาลิกาวิโนโคนามาสาสานังเอเตพันธิวัตตานัมมานาเมนายารังกาเนอังลิภูญามานาอิหังพิสังเกรักขานังปานิตังเอเตนะจันเตนะโสวัตเตหนตุกินังโพรานังนาคังนาทิสัมภาวังเนราตาจิกายาติเทวาวัสสามิเตตินาภิจาเวโรหิกังนานิมันติกิรายะตายัมภากิโพลิธัมปิสังเกรัตตานังปานิตังเอเตนะจันเตนะโสวะเทหนตุวะตานานิยามานาปุสาเลนะยันตังสันตังวะตังอภิสาเมจัสสะโอจุจัตตุโอจุจัตตุวัจจุจัตตะมุหุอานาติมังสันตุสัพพะจัตตุปาโลจะอัมภะติโยกัลละหุกะโหติสันตินาริโยจานิปะโพจาอัปปะปะโตภูเรสุอานาโตกิโนนาจะภูนังสัมมาคานิกินจิเยนะนิโยบาเลโอปา
ภะนะโมภะคะวะโตนะโมสัมตานังสัมมาสัมพุทธานังนิยานิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิญญาณังรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลภูริสาธัมมาสัจจกิสัตตาเทวังมนุสานังพุทโธภะคะวะติสัมมาคะโตภะคะวะตาธัมโมตัสสิทิโกอะระลิโกเอหิปัสสิโกโภคะนัสสิโกปัจจตังเมหิธัมโมวิจโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัมมิทิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุมานิอาตาปุริสาภุกนาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอะหุงายโยภะหุนายโยทัพพินายโยอัญชาลิกาพระนิโยอนุตตรังมุจักเขตังโลกัสสามิยามาภาคานุนิโกนาโตนิกายะสัพพะปานินังโภเรภะภาลามิสัพพะวัตโตสัมโมทิมุตตามังเอเตนะจักจาวัจเจนะโหตุเตยัยยะมังคารัญญายันโตโพธิยาโมเรสักกายานังนันติวัฏฐานโนเอวัฏฐวังวิจายโยโหอิกายะสุจายะมังคะเลอัมภัตตาจิตาปัลลังเกติเสภะคะวิโภคาเลอภิเสเกสัมมาพุทธานังอัตถะปัตโตภะโมนาทิสุนัพพังกังสุมังคาลังสุภะกัตตังสุโหจิตังสุขันโตสุโมโหโตจักสุจิตังปัมมัจจานิสุปาทังกีนังกายะกัมมังวาจากัมมังปัตตังกีนังมาทังกีนังมัตโตกัมมังปานิทิเตปาทังกีนาปัตตังกีนานิปันโตนาลาปันตังเตปาทังกีเมยัญญันตุนิมิตังอาวะมังคาลังกายโยจามังนาโพสัมปุนัสสะสันโตภะคะวะโมตุสุวินังคะกันตังอุต
ตุเตยังยังมังคาลังนาทิเมสารานังอัญญังธัมโมเมสังฆานังวานังเอเตนะจักขวัจเจนะโหตุเตยังยังมังคาลังนาทิเมสังฆานังอัญญังธัมโมเมสังฆานังวานังเอเตนะจักขวัจเจนะโหตุเตยังยังมังคาลังอัญญังกินกิรัตถานังโลเกวิชันติวิริธังพุทโธรักขานังพุทธัสสะมานันติตัสสะมาโสภิภาวันตุเตยังกินกิรัตถานังโลเกวิชันติวิริธังพุทโธรักขานังอัมมาสะมานันติตัสสะมาโสภิภาวันตุเตยังกินกิรัตถานังโลเกวิชันติวิริธังพุทโธรักขานังสัพพะสัมมานันติตัสสะมาโสภิภาวันตุเตนะอันตายามาพุทธานังวาปะมะนิวาลานาปาริตัสสานุภาเวนะหันวะเนสานุปาทาเวนะปันตายามาพุทธนาวาปะมะนิวาลานาปาริตัสสานุภาเวนะหันวะเนสานุปาทาเวนะปันตายามาพุทธนาวาปะมะนิวาลานาปาริตัสสานุภาเวนะหันวะเนสานุปาทาเวมุขปัตตาจานิสุขาปัญญาปัตตาจานิปัญญาโสกาปัตตาจานิโสกาโหตุสัพเพนิปาติโนเอกาวัตตาจาอัตเถหิสัมปัตตังปุญญสัมปนังสัพเพเทวะโตทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทานันตุสัพพะสีลังวะพันตุสัพพะนามาวานาภิราชาโหตุขันตันตุเทวตาอัตตาสัพเพภูตาภาปัตตาปัจเจกานังจักยังมานังอัลลังอันตายังกะเตเจนะลักขังมันทามิสัพพะโสกะโลกายาอัตตมาลาภาสันตุติมัลลัมมานังนังนิสัสสะภะละมายาตินิปัลลังภะละมังสุขัง สาธุสาธุข้าพเจ้าพระสงฆ์ทั้งนั้นได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อสมโภชเทวาพิเศษท้าวเวสสุวรรณวัดสำนักพระป่าเทวาลีในวันนี้นะครับเราบวชได้ร้อยแล้วแล้วต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำถวายปัจจัยสี่พร้อมกันในโอกาสนี้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยะพันเตจัตตุปัจจยาทีนิสัพพะวิวารานิภิกขุสังฆสสะโอโนชยามะสาธุโรพันเตภิกขุสังโฆอิมานิจตุปัจจยาทีนิสัพพะวิวารานิปฏิคันหาตุอัมหากัง
ทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายจัตุปัจจัยพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ทรงรับจัตุปัจจัยพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเถิดสาธุครับลำดับต่อไปน้อมกราบรัตนาพระครูบาบุญธรรมนะครับได้อ่านรายชื่อรายนามเจ้าภาพที่จะได้เข้าประเคนเพื่อปริยธรรมนะครับโยมแม่จะถวายพระพุทธแล้วก็มีโยมเชิญคุณทิพย์ของสุรินทร์จากประเทศจีนโยมแม่ชุรินทร์โกยาแล้วก็โยมที่เมียพลไก่สดถวายแล้วก็มีท่านใดอีกโยมด้านด้านตรงนี้มันก็วิไลชัยประการและใครที่ถวายปัจจัยสังฆทานวิไลแล้วก็โยมแม่อภรนะวิไลชัยประการด้านนี้แล้วก็ทั้งกี่คนทั้งสองคุมหนองบัวลงใจหนองบัวคุมบ้านหนองคนหนึ่งเข้ามาวีรพงศ์ครบแล้วฝั่งนี้ครบแล้วพออาจารย์ใครก็ได้การพูดมาก็หมออาจารย์มาประจายมาคนสร้างมาลุกมาเลยมาคนหนึ่งต่อไปน้องกราบรัตนาพระคุณเจ้าได้อนุโมทนาเพื่อกองเราเป็นระไปนะครับเลิกอย่าโยมยังนำยาพักผ่อนเลิกวันนี้วันดีจุดดีงามดีพอวันนี้อาจจะได้เลขได้เบอร์เลิกถ้าได้เลขได้เบอร์แล้วจะเป็นมือว่าบ้านป่าในไรตื้อได้มาช่วยกันสร้างครูบาคนก่อนอยู่องค์เดียวส่วนเดียวได้มาสร้างยังวัดสถานที่นี่ก็ได้เป็นบุญเป็นกุศลก็พอออกศรัทธาครูบาบุญตอนนี้แต่ก่อนเปิดก็อยู่ในเขตปกครองตำบลและอาตมาแต่ก็ได้ปัดไปภาคกันมาก็ยังบัลลักแต่ลืมกันเตื้อถึงจะอยู่ต่างอำเภอต่างตำบลเขาก็มาเติมกันเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโชคดีของพอออกศรัทธาเอาทุกคนทุกท่านเด้อพักผ่อนเด้อยะถาวาลีวาหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอ
วะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกังปฏิอิจิตังปฏิตังทุมหังคิปะเมวะสันนิสันโตสัพเพปุเรนตุสังกปายันโทปนะระโสยะหามณิโชติระโสยะหามนิโยติวังชาโนสาภาโลโมวินาสตุมาเตมวันวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังมุทาปัจจายโนจัตตาโลธรรมวาทานติอายุวันโนสุขังภาลังภาวันตุสาภามังคาลาราคันตุสาภาเทวตาสาภาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิยภาวันตุเตยภาวันตุสาภามังคาลังลาคันตุสาภาเทวตาสาปะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสทิยภาวันตุเตยภาวันตุสาภามังคาลังลาคันตุสาภาเทวตาสาปะสังฆาโนภาเวนะสัทธาโสทิภาวันตุเต สาธุสาธุ พระ สา อาทิตย์ก็ยัง ธุ ทรงกฎอยู่นะครับ ในโอกาสนี้น้องเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ได้แผ่เมตตาแบบพื้นเมืองล้านนาพร้อมทางจะได้โอกาสสุมาขอดานพร้อมทั้งสุมาครูบาอาจารย์ตามลำดับไปนะครับอิตังตานากัมมังนิพพานาปัจจยโยโหตุโนนิจังอิตังศีลานิพพานาปัจจยโยโหตุโนนิจังอิตังภาวะนากัมมังนิพพานาปัจจยโยโหตุโนนิจังยักขิเจกุสาลังกาตาปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพุทโตเยเตวะอาสามิงทาเนอาเทคาตาเทคายุกาสัตตาโหนตุสัมปัสสัตตานังสุขีอัตตานังปาลิอาลันตุมาตาสุขีตาโหนตุดุขาปามุจจันตุสัพเพญาติกาสุขีตาโหนตุดุขาปามุจจันตุสัพเพติกาสุขีตาโหนตุดุขาปามุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยังขาสัพเพเปตาสุขีตาโหนตุปามุจจันตุสัพเพนาคาตาสุขีตาโหนตุดุขาปามุจจันตุสัพเพเทวาสุขีตาโหนตุปามุจจันตุสัพเพอัญจาลิโยปัจจายสุขีตาโหนตุดุขาปามุจจันตุสัมปะสัมปะเตนังสาตุโวพุทโธมังคาลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปาโทธัมโมพุทธมังคาลามังกัมมาสัมปะโทขาปามุจธัมโมมังคาลาสัมพุทโธคัมภิโรทุทัสโสอานุโท
ายาปะโมจาเลสังโฆสัมโพโทวาลาภาคินายโยอนุตตโลสังฆะสัพพะโลคาปะโมจาเลต่อไปหันหน้าไปตามครูบาอาจารย์ประธานทรงนะครับเนิ่นอาจจะได้ขอสุมาณโอกาสบัดนี้วันตาเมพันเตสัพพังอาปาลาทังคามาตระเมพันเตมยังอาทังปุญญังสามินาโมติตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังนาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิอายุวันโนสุขังภะสาธุสาธุสาธุคำลำดับต่อไปก่อนที่เราจะได้อัญเชิญท้าวเวสสุวรรณขึ้นแต้นยังแต้นปูจานะครับจากได้น้อมกราบอาราธนาครูบาถาท่านพระครูศรีละรัตโนภาสเจ้าคณะตำบลกึดจางเจ้าวัดเมืองกึดนะครับและท่านอาจารย์ครูบาบุญกำท่านพระครูสมุบัญชาประภากโรเจ้าสำนักวัดป่าเรไลและอาจารย์ปูฤาษีทองทิพย์มหามุนีสถานปฏิบัติสัมปทายวนารามวังพญานคราชนะครับทั้งสามท่านได้โปรดเมตตาขึ้นไปสละสลุงองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณณโอกาสวันนี้นะครับอันนี้มนต์ตุ๊กพ่อทาไปขึ้นไปเอาน้ำมนต์ไปตุยนะครับสละสลุงองค์ท้าวเวสสุวรรณโยมขอช่วยยกบาตรน้ำมนต์ให้ส่งสัญญาณเนอะครับนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับได้โปรดเมตตานำน้ำพระพุทธมนต์ได้สละสลงองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าปู่เวสสุวรรณนะครับเพื่อจะได้กราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าตำบลได้ชัยมงคลคาถาเป็นระดับไปนะครับยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันติวันทโนเอวังทวังวิชัยโยโพหิชยาสุชัยมังคะเล นิมนต์ครูบาอาจารย์ขึ้นข้างบนเลยนะครับหลวงพ่อขึ้นได้ไหมครับหลวงพ่อขึ้นมาได้เนาะเดี๋ยวก็ผมน้ำมนต์เอาแล้วกันเดี๋ยวขอไม้นะครูบาอาจารย์ที่ขึ้นได้นิมนต์เลยครับปัตโตปโมทติสุราตังสุมาคาลัง ครูบาอาจารย์ที่ขึ้นได้นิมนต์ขึ้นนะครับสละสลงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกัน สุขโหตจะสเยสังพรหมจาริสุปทานขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาขีนังปะทาขีนังมโนกรรมังปณิทิเตปะทาขีนาปะทาขีนานิกัตตวารละพันดาเทปะทาขีเนขอแรงก็จ่ายนะครับสักประมาณ8คนนะครับขึ้นมายกอาสงนะครับเพื่อที่จะเอาไปจัดที่ในเต็นท์นะครับขอแรงนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ก็ได้แล้วก็คนที่มาร่วมพิธีก็ได้นะครับรับมงคลด้วยกันอาสงที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ
นะครับอาสงฆ์ทั้งหมดที่อยู่บนนี้ทั้งหมด4ตัวนะครับแล้วก็เก้าอี้หลุยต่างๆนะครับตอนนี้ขอเวลา ก็ยัง ให้ ท ทุ ร ก ง คน ก พั ฎ กผ่อน อยู่นะครับ 30 ตอ นาที นี้ เนาะเดี๋ยวขอจัดสถานที่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ทำจะได้ทำพิธีตอนนี้ขอแรงผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ที่มีกำลังนะครับเนาะที่จะมายกอาสงฆ์นะครับอาสนะนั่งนะครับที่เป็นไม้เชิญมาด้านบนศาลาเลยนะครับใครจะร่วมแรงนะใครจะออกจากแรงนะครับ ด้านบนเลยครับด้านบนศาลาเลยนะขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย แล้วก็ที่นางลำอยู่นะลูกนะนางลำอยู่ลุกทั้งหมดเลยลุกทั้งหมดเลยลุกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตรงนั้นตรงที่น้องน้ำปิงน้องน้ำอิงนั่งเดี๋ยวเราจะเอาอาสงฆ์ลงไปตั้งนะจ๊ะแล้วทีนี้ทุกคนหันหน้าไปทางโต๊ะบวงสรวงตรงที่นางรำนั่งนะครับจะมีนางรำพราหมณ์พระผู้ร่วมพิธีขยับไปเต็นท์ข้างๆนะครับนางรำพราหมณ์พระเจ้าภาพคณะเป่าสังเท่านั้นที่เหลือนั่งที่มันเป็นเต็นท์ยาวๆนะครับตอนนี้ขอแรงผู้ชายก่อนนะครับยกอาสงกระใจที่มันเป็นไม้กับอันนั้นหมาที่มันเป็นไม้ครับ มันไม่สะดวกครับเอานั่นแหละครับอาสงน่ะอาแต้นโอเคเนาะแต้นคำว่าแต้นนะครับสุมาเตอร์แต้น4 ตัวยกลงไปเลยนะครับพระอาจารย์ที่ไม่ติดกิจนิมนต์ไปไหนนะครับขออาราธนาอยู่แผ่บารมีตัวกันก่อนนะครับถ้าบ่ได้ฟังไปไหนนะครับร่วมพิธีบวงสรวงตัวกันก่อนนะครับแผ่บารมีตัวกันเอาแต้นลงไป4 ตัวนะครับแล้วก็เก้าอี้หลุยนี่4 อันนะเก้าอี้หลุยนี่4 อันผู้หญิงเอาเก้าอี้นี่ไปจ้ะคุณแม่เอาเก้าอี้นี่ไปเดี๋ยวเราเอาแต้นเนี่ยไปนั่งเนาะเอาแต้นนี่ไปข้างหน้าจ้ะเอากระตังปุ้นเอากระตังปุ้น4 ตัวแล้วเอาที่นั่งนี่ไปตัวเอาผ้าเบาะเนี่ยครับเอา4 ตัวแล้วเอาผ้านี่ไปพ่อเอาผ้านี่ไปพ่อสาดบ่ต้องละเมื่อแป้นลงไปแล้วเอาแป้นวางต่างหน้านะครับเสมอกับเต็นท์เลยนะครับแล้วก็เก้าอี้หลุยนะครับวางข้างหลังเก้าอี้เก้าอี้แต้นนะครับผู้หญิงที่มีแรงนะครับมาเอาโต๊ะนี้ไปครับนี่โต๊ะนี้นะนะครับเอาแต้นวางตั้งหน้าก่อนเอาเก้าอี้หลุยลบก่อนเอาแต้นวางตั้งหน้าแล้วเก้าอี้หลุยวางตั้งหลังเอาแต้นให้มันเสมอกับขาเต็นท์นะครับให้มันเสมอกับขาเต็นท์หันหน้าไปทางโต๊ะบวงสรวงเพื่อครูบาอาจารย์ที่ท่านยังไม่กลับจะได้ร่วมอธิษฐานจิตนะครับในการเบิกเนตรอธิษฐานจิตในการบวงสรวงองค์เวสสุวรรณนะครับเอาไว้ให้ได้เลยเนอะเอาไว้ให้ได้เรียงกันเลยนะครับแล้วก็เก้าอี้หลุยก็เอาเรียงวางข้างหลังนะนางลำนะครับนั่งเก้าอี้ขาวนะ นางลำนั่งเก้าอี้ขาวนะครับดูเตียนมงคลด้วยการมันฮ้อนนะอ่อนแล้วฮะไอ้การเตียนอยู่หน้าไอ้การฮะงมลงฮะไอ้ตึงแล้วก็เดี๋ยวเอาเก้าอี้หลุยนะครับมาไว้ที่โต๊ะพราหมณ์3 ตัวนะเอาเก้าอี้หลุยมาไว้ที่โต๊ะพราหมณ์สัก2 ตัวก็ได้ครับเอาไว้ที่โต๊ะพราหมณ์2 ตัวให้คุณสุดากับคุณโพชินะเอาเลยนะครับเครื่องบวงสรวงขึ้นได้เลยนะครับเครื่องบวงสรวงขึ้นได้เลยครับก็ขอแรงศรัทธาญาติโยมนะครับทั้งคนหนุ่มคนกันผู้หญิงด้วยก็ได้นะครับ ช่วยยกใบสีเครื่องบวงสรวงนะครับครับแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านเจ้าของรถมิตซูบิชิทะเบียน4 ขอไข่คอละคัง9305กรุงเทพมหานครนะครับช่วยขยับรถเพราะว่าขวางด้านหน้าของครูบาอาจารย์นะครับพระเจ้าประสงค์จะไปธุระนะครับขอช่วยขยับรถให้กันนะครับตอนนั้นก็หมายมีท่านเจ้าของรถโตโยต้าสีขาวนะครับยอยักษ์ขอไข่24นะครับเชียงใหม่ช่วยขยับรถให้กันนะครับท่านเจ้าของรถทั้ง2 คันนี้มีรถมิตซูบิชิทะเบียน4
ขอไข่คอละครัง9305นะครับเพราะแล้วก็รถทะเบียนยอยักษ์ขอไข่24โตโยต้านะครับสีขาวเชียงใหม่ช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับก็ขอแรงนะครับศรัทธาญาติโยมทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับช่วยยกเครื่องบวงสรวงเครื่องสักการะนะครับมีใบสีปัจฉามใบสีพรหมใบสีเทพนะครับพร้อมด้วยผลหมากรากไม้ที่ได้จัดเตรียมไว้เพื่อขึ้นโต๊ะเครื่องบวงสรวงนะครับขอแรงนะครับช่วยกันนะครับทั้งคนละไม้คนละมือนะครับวันนี้เรามามีน้ำจิตน้ำใจร่วมกันมีฉันทานุมัติมีหนึ่งเดียวกันนะครับเพื่อที่จะได้อัญเชิญท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ขึ้นประดิษฐานณโคงแก้วอารามของวัดป่าเลไลเรานะครับก็ขอแรงนะครับใบสีหลักนะครับประคอง4 คนก็ได้นะครับแม่ช่วยข้างล่างก็ได้นะเราอย่าเอ็นนะครับตั้งตรงๆนะครับยก4 คนก็ได้เพราะว่าช่วยกันประคองนะครับอย่าไปจับที่ตัวโฟมเนอะเดี๋ยวโฟมจะแตกนะครับใครที่ยกใบสีหลักใบสีตอใบสีพรหมใบสีเทพนะครับก็ขอแรงนะครับขอแรงทุกท่านทุกคนนะครับช่วยยกไปตั้งที่เครื่องบวงสรวงนะครับที่ด้านหน้าก็จะมีอาจารย์จงนะครับช่วยเป็นธุระในการที่ช่วยกันแนะนำในการจัดวางอีกทีนะครับขอแรงนะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่ไม่ว่าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะครับที่มีแรงช่วยกันนะครับเพราะว่าท่านอาจารย์บุญกรรมท่านก็อยู่องค์เดียววันนี้เรามาร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็ขอแรงช่วยกันสักหน่อยนะครับไหนอีกแขนอีกไม่กี่วินาทีนี้อีกไม่กี่นาทีนี้เราจะได้อัญเชิญท้าวเวสสุวรรณขึ้นจากประดิษฐานใช่ครับที่ยกไปที่เป็นใบสีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งที่โต๊ะที่เก้าอี้ที่เห็นยกไปได้หมดเลยนะครับใบสีปักคานด้วยก็ได้นะครับใบสีปักคานที่อยู่ด้านท้ายศาลาครับขอแรงช่วยยกกันเห็นข้ามนะครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ประกอบพิธีนะครับขอแรงนะครับช่วยยกเครื่องบวงสรวงแห่งน้อยเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ทางญาติโยมศิษยานุศิษย์ได้ช่วยกันจัดเตรียมไว้แล้วส่วนหนึ่งแต่ที่ยังไม่ได้เอาออกเพราะว่ามันจะโดนแดดนานนะครับวันนี้ได้เวลาเป็นมังคละเป็นมงคลฤกษ์แล้วขอแรงนะครับอีกแถม2 อย่างนะครับมีใบสีหลักใบสีตอใบสีพรหมใบสีเทพแล้วก็เหลือฐานใบสีนะครับอันล่างของผู้ชายนะครับน่าจะเป็น2 คนหรือเปล่าช่วยกันประคองนะครับอีกอันหนึ่งหมดแล้วหรือยังถ้าเก้าอี้ทางที่เต็นท์ไม่พอเนอะโยมเอาเต็นท์ที่โยมที่ศาลานะครับเพื่อที่จะไปนั่งร่วมประกอบพิธีร่วมกันนะครับวันนี้เรามีฉันทานุมาตรมีน้ำหนึ่งเดียวกันนะครับก็ขอขอบคุณและอนุโมทนาที่เป็นจิตอาสาในการที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อให้งานมันสำเร็จรุ่งเรืองนะครับในการนี้จะขาดคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้เราอยู่กันเป็นบวรนะครับมีทั้งเพื่อนบ้านวัดบวรนะครับโรงเรียนช่วยกันโรงเรียนอาจจะมีส่วนน้อยแต่เราก็มีเด็กนักเรียนที่ยังศึกษาเล่าเรียนอยู่ก็ได้มาร่วมในงานนี้เหมือนกันนะครับก็ขออนุโมทนาแล้วก็ขอบคุณในจิตในใจในครั้งนี้นะครับให้งานอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณขึ้นประดิษฐานณมงคลแก้วที่ทางท่านพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ได้จัดเตรียมไว้บริเวณหลังวิหารโคงแก้วอารามของวัดป่าเลไลเรานะครับว่าอีกสักครู่เดิมเราจะได้ประกอบพิธีเยอะนะครับแต่เชิญเนอร์ทุกท่านทุกคน
ยกตัวสองสอง1 2 3 4แคบไปหน่อยเนาะติดกับเต็นท์เนี่ยถ้ามีเต็นท์นี่กันเนี่ยเอาเต็นท์มากางนี่ไปต่อแรงสักหน่อยนะครับยกเทียนนะครับเทียนสีประจำวันเกิดนะครับไม่ออกสักต่อแรงเลยใครว่าตรงนี้ช่วยยกเทียนแห่งกรรมนะครับที่โต๊ะเครื่องโมโสกันหมดแล้วเนอะต่อแรงกิจสัทธาครับช่วยยกเทียนสีวันเกิดที่อยู่บนโต๊ะหน้าตรงนี้นะครับแล้วมีอะไรที่ขาดก็เพื่อความสะดวกเรียบร้อยคนละไม้คนละมือนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังทรงกฎอยู่นะครับ
ที่เปิดจะยกท้าวเวสสุวรรณก็จะได้อู้ให้คณะศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาวัดป่าเลไลได้รับทราบและก็ขออนุโมทนากับคณะศรัทธาที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้และคณะศรัทธาต่างบ้านต่างจองได้เอาโรงทานมาก็ดีรับเป็นเจ้าภาพหลายๆอย่างก็ดีแต่พอได้ประกาศรายชื่อก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนได้เป็นเนื้อนาบุญทุกท่านทุกคนในวันนี้และก็ขอให้คณะศรัทธาทุกท่านทุกคนนั้นได้ตั้งจิตอธิษฐานวันนี้ก็เป็นวันมงคลที่หมู่เฮาเราท่านทั้งหลายนั้นได้มาทำพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณเจริญพุทธมนต์และก็มีวิธีพราหมณ์ก็มีปู่ฤาษีทองทิพย์และคณะอาจารย์พินานจงถ้าโอตามชื่อนั้นบังเอิญชื่อบัดได้บัดเต็มช่วยดูตัวเนอดูเอาอย่างพอรอแป๊บหนึ่งท้าวเวสสุวรรณรอแป๊บหนึ่งกำลังตั้งเทียนไม่เป็นไรนั่งไปแดดร้อนไม่เป็นไรมีเครื่องบวงสรวงกับพี่นานทีมงานของพี่นานและก็ทีมงานของปู่ฤาษีทองทิพย์และก็คณะศรัทธาบ้านเฮาบ้านไก่บ้านไก่หมู่บ้านต่างอำเภอต่างจังหวัดและก็ต่างประเทศนั้นที่เพื่อนได้ร่วมทำบุญมาโอนปัจจัยมาก็ดีมาทำบุญตรงนี้ก็ดีถ้าเป็นเจ้าภาพหลายๆอย่างคณะศรัทธาพอออกไปออกบอกว่าตั้งเทียนดาวใจประการแม่แต่แม่ริมสันทรายเป้าจอมตองห่างดงและก็สั่งกับแปงและก็ตามจังหวัดที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้เราท่านทั้งหลายนั้นวันนี้ก็เป็นเนื้อนาบุญแห่งครั้งหนึ่งอดกับเดียวเด้อคณะศรัทธาทีมงานเปิดกำลังจะตั้งเครื่องบวงสรวงเชื้อเชิญเจริญพรมานั่งในเต็นท์นี้ได้เด้อคณะศรัทธาที่มาไก่มาตังเพชรมาเพชรเป็น4-5 ปีรักวะมาเพชรแล้วมาทางหลังพวกก็ได้มาแม่รูนนี่อย่างน้อยนี่3 ล้านเด้อมาแม่รูนเปิดเอาเก้าอี้มานั่งเพชรนี่
เชิญเจริญพรคณะศรัทธาบ้านไก่ลูกศิษย์ลูกหาด้านล่างโรงทานมีเนอร์ยังว่างอยู่กาแฟตะกี้หันร้านกาแฟมามีร้านที่ไหนเอากาแฟมาเสิร์ฟตัวเนอร์เสิร์ฟทางผู้เจ้าตัวกาแฟแก้วของเทน้ำในของโต๊ะบวงสรวงมีนะครับผมมีก็ทีมการบวงสรวงมีแก้วก่อนครับมีแก้วก่อนเอาแก้วก่อนเปิดเลยครับเปิดเลยจะได้เริ่มพิธีเนาะเพราะว่ามันจะต้องมันมีวิธีมันจะได้เตียนมงคลทั้งหลายขึ้นเลยนะครับเตียนใหญ่ต่อเขาเองอ่ะก้อนที่ผมจะติดได้แต่ก้อนก็ได้ที่ต่อเขาอยู่แล้วบางคนอ่ะต่อก้อนก็ได้มีประทัดนะครับหลายหมื่นนัดทุกอย่างเข้าที่พอประมาณแล้วเนาะโดยจะได้เริ่มพิธีต่างๆนะครับขออีกนิดนึง ข
ครับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะครับจะได้เริ่มประกอบพิธีบวงสรวงลำดับแรกนั้นนะครับจะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญมิสทองสุรินทร์ได้ขึ้นจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับศิษยานุศิษย์จากประเทศจีนเรียนเชิญมิสทองสุรินทร์จากประเทศจีนนะครับเรียนเชิญครับเรามาด้านล่างนิดนึงนะครับจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยเมื่อกี้เราจุดในพิธีไปแล้วนี่จะเป็นพิธีในบวงสรวงนะครับเรียนเชิญของสุรินทร์เทียนเล่มหนึ่งและพระเทียนเล่มสองนะครับบูชาพระธรรมและพระวินัยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเจ้าที่ดีครับครับบัดนี้ได้จุดเทียนให้บูชาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทียนเล่มสองบูชาพระวินัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารูปสามดอกบูชาพระพุทธคุณในสิ่งที่คุณเพราะฉะนั้นรถดับเครื่องรอได้ก่อนได้เลยเพราะว่าใช้เวลาอยู่แป๊บหนึ่งนี่มานี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เลยไปดับมาใกล้ๆเนี่ยไปดับใกล้ๆเนี่ยประมาณสัก30 นาทีได้ยอดต้นก่อนจะได้ยกตรงนั้นแหละดีแล้วลมนะแล้วก็ไปทำหน้าที่ด้วยคนที่อยู่ใกล้ๆลำดับต่อไปอัญเชิญเสียงสับพร้อมเสียงคล้องนะครับเรียนครับเชิญน้อมบูชาพระรัตนตรัยนะครับประนมมือถอดหมวกนะทุกคนที่ใส่หมวกอยู่นะครับถอดหมวกประนมมือนะครับน้อมกายวาจาใจอันบริสุทธิ์นมัสการพระพุทธองค์พร้อมๆกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิก่อนที่เราจะเริ่มนะครับพิธีกรรมต่างๆนะครับเราก็ต้องน้อมนมัสการพระพุทธองค์นะครับจุดเทียนกับรางวัลได้เลยครับครับลำดับต่อไปจะได้น้อมเรียนเชิญเจ้าภาพขึ้นจุดเทียนตามกำลังวันนะครับวันอาทิตย์เรียนเชิญคุณสุดาเฮียพล
ดาด้าไก่สดนะครับเรียนเชิญครับวันอาทิตย์นะครับจุดสีแดงนะครับ คนที่มีรายชื่อที่รู้ตัวว่าตัวเองนะครับมีเทียนประจำวันนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับเนาะเดี๋ยวพี่นานก็จะได้ประกาศชื่อแล้วไปกางเซียนของตัวเองนะครับสีของตัวเองนะอย่าไปจุดสีคนอื่นนะครับเชิญพี่นานครับ สำหรับจันทร์นะครับแม่ยุพินผมยาสีเหลืองนะครับวันอังคาร เอียงตัวมันคุณน้อยครับถ่ายรูปครับไปหยุดไลน์ของคุณค ดั รับ นตีสอง จุดเลยครับ จุดสีแดง วันพุธคุณแว่นแก้วไหลมา วันพฤหัสคุณอรัญญาชัยศรีวันศุกร์ โอ้ดับไปแล้วดับไปแล้ว นางสาวสุภาพรสวยกุลวันเสาร์นางสาวชนิสราพิทักษ์วันพระราหู นี่ นะ ที่ ครับ ต่อให้นี่ก็มันดั นา บ ง ไปแล้ว สาวสาวิตรีอิตตะบูชาพระเกศนางสาวสวนีตายนามนะครับ ดูเทียนของตัวเองนะครับ เทียนสีตัวเองไปอยู่ที่เทียนของตัวเองรอเลยครับ เทียนวันเกิดตัวเองสีอะไรไปอยู่ที่เทียนของตัวเองนะครับแล้วเดี๋ยวเทียนชนวนจะตามไปเองนะใครอยู่ใกล้เทียนที่มันลงน้องเทียนที่มันลงข้างขวายกให้ดู จุดแล้วนะครับเชิญทุกคนนั่งตรงที่ตัวเองนะครับ เทียนนี้มันเป็นเทียนขี้ผึ้งเมืองนะครับ มันจะมีกำลังอ่อนหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราจุดเสร็จแล้วเราอาจจะต้องยกนะครับเนาะไม่เป็นไรเพราะว่าเราจุดโต๊ะบวงสรวงแล้วเดี๋ยวเราจุดโต๊ะบวงสรวงแล้ว เทียนที่มันจะมีการอ่อนเองนะครับเพราะว่าแดดมันร้อนเดี๋ยวเราจะเก็บไปไว้ที่ฐานเวสสุวรรณด้านหลังนะครับเชิญทุกท่านครับ ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านอาจารย์แม่นะครับ อาจารย์แม่จิรัชยาสถานปฏิบัติธรรมสถานปฏิบัติสัมปทายวนารามพญานคราชได้จุดเทียนเชิญพรมเชิญเทพพรมนะครับในโอกาสแบบนี้อยู่ตรงด้านขวาของโต๊ะเลยนะครับโต๊ะเครื่องสวด ตามลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณสุกิจรัชชาติหัวหน้าไปรษณีย์อำเภอแม่แตงนะครับได้จุดเทียนมงคลเศรษฐีเล่มซ้ายนะครับ เอาไปแช่จุดเลยเราต้องใช้เทียนชนวนไปให้เอาไปแช่จุดเลยครับหรือไม่ก็เอาเทียนชนวนไปต่อที่เทียนอื่นก็ได้ครับ เรียนเชิญพี่อ้อนนะครับเจ้าของโรงน้ำดื่มดีเน่ได้เข้าจุดเทียนมงคลเศรษฐีเล่มกว่าเรียนเชิญครับ
อนไปไหนลงน้ำ เสียงเสียงไฟเครื่องประโคมนะครับลำดับต่อไปเรียนเชิญจุดเทียนมหาฤกษ์หนุนดวงจุดจากซ้ายไปขวานะครับเรียนเชิญอาจารย์ปู่ฤาษีทองทิพย์มหามุนีสถานปฏิบัติธรรมสปัทายะวนารามวังพยัคฆ์นคราชเรียนเชิญครับจุดจากซ้ายไปขวานะครับจะเป็นด้านขวาขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเราเรียนเชิญนางสาวอรัญญาชัยศรีนะครับเทียนเลขที่2เรียนเชิญนางสาวสาวิตรีอินตะเทียนเลขที่3นะครับทั้งหมดมี3เล่มด้วยกันจุดเทียนมหาฤกษ์หนุนดวงในการมาเราเอาเทียนทำไม จุดเลยแม่จุดเลยแม่จุดเลยติดละติดละนิมนต์2 รูปนะครับ เปิดเทียน108ทั้ง4ทิศนะครับ ก่อนที่จะได้เปิดธรณีนะครับ จุดที่เทียนหน้าโต๊ะบวงสรวงได้เลยนะครับของคุณบาหลวงตามานี่ครับจุดที่เทียนบูชาพระที่หน้าโต๊ะบวงสรวงได้เลยนะครับแล้วก็เอาปักที่ฐานของเวสสุวรรณนะครับทั้ง4ทิศนะครับในระหว่างที่ครูบาอาจารย์ได้อธิษฐานนิมนต์จุดที่เทียนที่หน้าโต๊ะบวงสรวงเลยนะครับในระหว่างที่ครูบาอาจารย์นะครับได้อธิษฐานจุดเทียน108เพื่ออัญเชิญคุณทั้งหลายนะครับได้ลงมาประสิทธิในการพิธีบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับขณะนี้เราจะไหว้ครูไปพร้อมๆกันเพื่อเป็นการระลึกบูชาคุณครูทั้ง108ร่วมกันนะครับวันนี้เรามีการเปิดดวงเศรษฐีนะครับใครที่จะร่วมบูชาครูนะครับใครที่จะร่วมบูชาครูนะครับการบูชาครูนี้นะครับเป็นสิ่งมงคลกับตัวเองนะครับเป็นมงคลกับตัวเอง
ไวฮะเราเห็นน้อมนำพาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บารมีทิพย์บารมีเทพบารมีธรรมอันประเสริฐขอให้เปิดมงคลไทยมงคลการมงคลละเลิกในพิธีกรรมการบวงสรวงบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณประธานทรัพย์ณภูมิโลกนี้ณสำนักสงฆ์ป่าเลไลตำบลปิ่นโขงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ณการละบัดนี้อันมงคลละเลิกมงคลละดิถีขออัญเชิญบารมีคุณทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ภูมิบาดาล21ภูมิพระธรณี12ภูมิพระคงคาจงมาเปิดทิศเปิดทางเปิดพื้นพระธรณีเปิดธรณีสารเปิดภูมิโลกนี้ด้วยนะโมพุทธายะโอมสิวะนารายณ์ขอเลิกไทยเบื้องบนขอบารมีแห่งแม่ธรณีขอบารมีแห่งภูมิเทวาโอมะปฏิอินทาอินพรหมอินสักพระแม่ทั้ง5พระองค์ขอจงลงมาชุมนุมประชุมห้อมล้อมด้วยกันเถิดเพื่อให้พิธีกรรมพิธีการบำบวงสรวงบูชาในครานี้จงบังเกิดมรรคบังเกิดผลบังเกิดความเป็นสิริมงคลสมบูรณ์ผลแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายองค์ประสิทธินารายณ์ขอเลือกไทยเบื้องบนจงเปิดทั้ง4ทิศจงเปิดทั้ง8ทิศจงมาจุติณกาลบัดนี้โอปิยะไมตรีธรณีคงคาภูมิเทวาเมตตาจิตพุทธังเบิกธัมมังเบิกสังฆังเบิกโอเบิกภวราสารพัดเบิกขอเชิญญาณบารมีแห่งแม่ธรณีได้เปิดธรณีบูชาธูปเทียนเบื้องหน้าแห่งพระแม่ธรณีอัญเชิญนางรำพระแม่ธรณีอัญเชิญจากขอเทียนชนวนจุดธูปเทียนบูชาเบิกธรณีเตรียมอัญเชิญเพลงพระธรณีอัญเชิญน้องการ์ตูนครับ อุกาสะข้าแด่พระแม่ธรณีทรงโสภีมีพระนามสุนทรานีผู้โอบอุ้มมหาสายทานกุศล
พระบรมโพธิญาณแห่งองค์รมศาสดาอันนับประมาณไม่ได้จะก้าวไปก็มากกว่าเม็ดทรายในสี่มหาสมุทรพระเทพีทรงมีพันธชวีปรีดาภาขาวสะอาดพระทาพรเป็นอาจองค์ขอจำนงนกวันทาขอเชิญพระเทพีเสด็จมาสันนิบาตพร้อมด้วยบริวารในสถานอันมณฑลอันโสพลไพโรจน์ชิวโชติหฤทัยที่ข้าพเจ้าทั้งหลายโดยการนำของอุบาบุญธรรมพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้บรรจงจัดจำรูนรัฐธพิเศษขอเชิญพระแม่ธรณีและเราเทเวศจงมารับอามิสบูชาพิบวงสรวงสังเวยเป็นเทวสักการะนานาวิหารนะทูปะพระพิชัชวานมาลามาลัยระยะร้อยวิจิตรบรรจงพุ่มพันนมมัจจการโภชนาอาหารอันเลิศอุดมรสขอเชิญเสด็จแม่เทพีใสเสด็จลีลามาประชุมสโมสรบันเทิงในรถเครื่องพีขอแม่สุนทรานีจงเสด็จมารับทราบกองกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำการพรีบวงสรวงในครั้งนี้ขอพระองค์จงเมตตาเปิดทิศเปิดทางเปิดพื้นพระสุธาธรณีเปิดทั้งสี่ทิศเปิดทั้ง8ทิศจงมาจุติณการะบัดนี้ตัสสะเกสีสโตยะถาคงคาโสตังปวัตตันติมาระเสนาปฏิฐาตุงอาสักโหงโตปรายิงสุปริมานานุภาเวนะนิโสทิสังปรายันติวิทังเสติอเสสโตโอมนะมัตนะมาตาเรหะเรนะมัตสมาตายะธรณียะมาตาโอมนะมัตนะมาตาหะเรนะมัตสมาตายะธรณียะมาตาโอมนะมัตนะมาตาหะเรนะมัตสมาตายะธรณียะมาตาเบกะมังอุปัฏฐวิยังเบกะมังอุปัฏฐวิยังเบกะมังอุปัฏฐวิยังโอเบ
น้อมอัญเชิญพระสันเพชรเสด็จมาเหนือเกศกาวผมเชิญท่านเท้ามหาพรหมเสด็จประทับเบื้องบ่าซ้ายเชิญท่านนารายณ์เสด็จประทับเบื้องบ่าขวาเชิญพระคงคาเสด็จประทับเป็นน้ำลายเชิญพระพรายเสด็จประทับเป็นลมปากเชิญพญานาคราชเสด็จประทับเป็นสร้อยสังวานเชิญพระการเสด็จประทับเป็นหัวใจด้วยอิทธิฤทธิ์อันเกรียงไกรแห่งบรมครูขอสัพพมงคลชัยอันประเสริฐสัพพพรชัยใดๆอันอุดมและล้ำเลิศจงบังเกิดเป็นโภคทรัพย์เป็นบารมีกับคณะศรัทธากระยัดข้าทั้งหลายนับแต่การหลักอัดนี้ด้วยเทินพระพุทธเจ้าข้าโอมพระศรีมหาฤกษ์เบิกพระศรีมหาชัยไหว้พระไตรรัตนานพบิดาชเนตรีกราบมุนีคุณาจารย์เบิกวิมานแดนสวงเบิกเปล่าปวงเทวันเบิกสวรรค์อิสวนราชเบิกพรหมาธาดาเบิกมหาสมุทัยเบิกไตรกิษณานารายณ์ส่องแสงฉายสักกรินองค์อินเหมราชเถลิงอาจเอราวัณฉายแสงโชติช่วงดวงมหาจินดาเมฆลาล่อลัดรามสูรคดขวางปรีดเปรียงตีโรกพันพินพังพินาศหอศีระแม่โพศกนพพระแม่คงคาจอมปูปาเจ้าสมิงพรายเรียงรายพระเสื้อเมืองมาเรืองฤทธิ์ณรงค์ประทรงดิตรงประสยามเรือพระนามอัคราชลุประกาศเป้ารองซ่องแสสาธุการสโมทานประชุมกันเบิกทักขวัญบายสีจด14พุ่มเรียงประเดียงงามหยดย้อยกรีบอ่อนช้อยหลากสีดังมุนีบุษบงเพ่งพิษองค์กันพุ่มกุ้งกบกายลายบินเทพโยนยินทอดเนตรจัดประหนึ่งพระจุราศาสดามณีเจดีย์ช่อชั้นจรดชั้นพงผานดาวตระการห้อยย้อยโพทองน้อยต้องลมหน้าพึงชมพริ้วริ้วแรระรื่นช่ำชื่นดวงมานหน่อพบทานนฤมีเหล่าสกุลนีน้อยกระจอยร้อยเริงรงพึงพิษชมเรือนิดกระจิตริดร้องชนขอกุศลบารมีแต่งบายสีวันทาองค์ศาสดาอมรเมธโลกกเชษวีระวงศ์พุทธพงศ์วีรชาติผงาดล้ำพราตีด้วยกุศลทานนี้ลังวารีอุกทกทานขออ้างพยานธรณินพระนามมีศรีนฤพานันแลวาระการต่อไปเราจะได้ปักไม้มงคลวางอิฐเงินอิฐทองวางแผ่นฤกษ์กราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อครูบาบุญกำผู้นำบุญเจ้าสำนักสงฆ์พร้อมด้วยครูบาอาจารย์ทุกรูปขึ้นสู่แท่นประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อแผ่บารมีในการวางฤกษ์มงคลขอกราบอาราธนานิมนต์ครับและขอน้อมเชิญบารมีอาจารย์ปู่ฤาษีทองทิพย์มหามุนีจากสถานปฏิบัติธรรมสัมปทายะวนารามวังพญานาคราชเชียงใหม่ห้วยแก้วแม่ลายได้เมตตาบารมีในการวางศิราฤกษ์พร้อมด้วยอิฐเงินอิฐทองไม้มงคลต่างๆขอผู้ชายแรง1 คนยกบาตรน้ำมนต์หน่อยครับใครจะร่วมบารมีเชิญนะครับ
ยกบัตรน้ำมนต์ให้อาจารย์ปู่หน่อยมีไหมครับมาสวัสดีมาเลยตัวนั้นนะให้แบ่งมาก็มาขอต้อนรับในขณะที่เรากำลังเตรียมความพร้อมนะครับให้ครูบาลงก่อนเลยครับให้ครูบาแล้วก็ตามด้วยพระเจ้าประสงค์ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเจ้าภาพนะครับค่อยตามขึ้นไปทีหลังนี่ครับคุณพองพีเชนี่พีครับ three people on stage ครับไปแล้วครับอันนี้ให้เจ้าภาพลงก่อนแล้วก็ที่เจ้าภาพไม่มาก็เดี๋ยวขอเมตตาครูบาอาจารย์นะครับช่วยกันกล่องใหม่เอาไปหมดเลยครับอิฐเงินอิฐทองมันต้องเหลือแล้วเอาขึ้นไปเลยอิฐยกไปเลยยกขึ้นไปหมดเลยยกขึ้นไปหมดเลยนะครับเราต้องให้มันเหลือเนาะเราต้องให้มันเหลือให้มันอุดมสมบูรณ์ให้มันหมดเลยยกไปหมดเลยครับอันนั้นด้วยไม้มงคลด้วยครับยกไปให้หมดเลยนะครับยกไปหมดเลยยกไปเลยครับยกไปเลยนะครับยกขึ้นไปให้หมดเลยเดี๋ยวให้พระคุณเจ้าท่านจะได้ปักเป็นมงคลแล้วสำหรับคนที่นะครับมีแผ่นเงินแผ่นทองนะที่อาจารย์บอกไว้แต่เช้านะครับมีไหมใครที่ยังอยู่กับตัวไหมใครบูชาแผ่นเงินแผ่นทองเตรียมเลยนะเตรียมเลยนะครับเพราะว่ารวดเร็วทันใจนะรวดเร็วทันใจเพราะว่าการบวงสรวงยังอีกยาวไกลนะครับเดี๋ยวหลังจากที่พระคุณเจ้านะครับอาจารย์ปู่ฤาษีแล้วก็เจ้าภาพนะครับนี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นบุญเนาะแต่ทุกคนที่สร้างองค์เวสสุวรรณที่โอนมาคนละ500 200 300ทุกคนก็เจ้าภาพเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าถ้าขึ้นไปทั้งหมดมันจะไม่สะดวกเนาะฉะนั้นเราก็เลยให้เจ้าภาพใหญ่นิดนึงเนาะได้เป็นตัวแทนของพวกเราแต่พวกเราทุกคนจะได้อธิษฐานด้วยแผ่นอิฐเงินแผ่นทองนะแผ่นดวงนะครับแผ่นดวงนะมีเยอะไหมครับยกมือซิใครมีแผ่นดวงอยู่ในมือตัวเองเดี๋ยวหลังจากที่ข้างบนเสร็จแล้วนะครับเราจะให้ทุกคนขึ้นไปวางใส่ลงไปในหลุมนะครับก่อนที่เราจะปิดนะครับพอปิดเสร็จแล้วเราก็จะอัญเชิญนะครับองค์เวสสุวรรณนะครับขึ้นประดิษฐานนะครับฉะนั้นใครมีแผ่นทองเตรียมไว้เลยนะใครยังไม่มีนะ59 บาทติดต่อด้านหลังโต๊ะพราหมณ์ได้เลยนะ59 บาทนะครับแล้วหลังจากที่เราอัญเชิญท้าวเวสขึ้นสู่เวสสุวรรณขึ้นบนฐานเสร็จแล้วนะครับใครที่ทำการงานการค้าการขายอสังหาริมทรัพย์หรือใครที่จะขายที่ขายทางนะใครที่นำโฉนดมาด้วยเดี๋ยวเอามาวางบนโต๊ะบวงสรวงได้เลยอธิษฐานกำลังเวสสุวรรณลืมไม่เป็นไรขออภัยครับไม่ได้แจ้งล่วงหน้าอันนี้เอาเป็นว่าเซอร์ไพรส์เนาะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับในอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้ต้องดูเองเนอะถ้าอาจารย์บอกแล้วต้องดูเองกระเป๋าเงินเบิกทรัพย์ไม่ใช่ตอนนี้นะไม่ใช่ตอนนี้ต้องรอยกเวสสุวรรณขึ้นก่อนในขณะที่ยกเวสสุวรรณขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เอาไปวางแต่อย่าให้มันพลุกพล่านนะให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะแล้วดูกระเป๋าใครกระเป๋ามันนะครับเอาไปวางบนโต๊ะบวงสรวงวางใต้พานพวกผลไม้อะไรต่างๆสอดไว้นะครับนะอันนี้บอกไว้ก่อนว่าดูใครดูมันถ้าหายเงินล้านหายอย่ามาโทษอาจารย์นะเอากระเป๋าตังค์ไว้นะครับใส่ตังค์เยอะๆใครใส่ตังค์เยอะๆยกมือได้เดี๋ยวอาจารย์จะเล็งเป็นพิเศษนะครับ
จากที่เรายกเวสสุวรรณขึ้นนะครับกระเป๋าเงินนะกระเป๋าตังค์เดี๋ยวเราเอาไปเปิดซับเปิดเลยนะเปิดให้กว้างเลยนะครับมีเงินเท่าไหร่เอาไปใส่นั้นให้หมดนะที่จะบูชาแผ่นทองตอนนี้ยังทำนะครับติดต่อที่ตรงด้านหลังได้เลยและ59 บาทเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองชื่อให้เป็นชื่อเดิมที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้นะครับให้เป็นชื่อเดิมที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้จะได้เป็นมงคลกับตัวเองนะครับชื่อใหม่ไม่เป็นไรนะครับชื่อใหม่เป็นชื่อที่เราปรารถนาในการที่จะหนุนดวงชะตาในตอนนี้เรามารับมงคลในดวงชะตาของเรานะครับเอาชื่อที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้เป็นมงคลนะเป็นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดต่างๆนะครับลงไปในแผ่นทองแห่งดวงแล้วเดี๋ยวเราจะได้เอาไปอธิษฐานฝากดวงชะตานะครับไว้กับท้าวเวสสุวรรณที่นี่นะครับในขณะที่รอนะครับเดี๋ยวเราจะบูชาครูนะครับไหว้ครูบูชาครูเป็นมงคลกับตัวเองใครจะร่วมบูชาครูกับอาจารย์รามนะครับเตรียมไว้เลยแบงค์10แบงค์20ใส่ในมือไว้เลยเดี๋ยวเราจะอธิษฐานไหว้ครูแล้วเดี๋ยวจะมีคนเดินผ่านไปนะบูชาครูเพื่อเปิดดวงเศรษฐีด้วยนะแล้วรับมนตราพระคาถาไม่ต้องเยอะนะ20 30 100 200 500 พันพอนะครับที่มาจากแม่แต่งกับแบงค์เทาๆก็ได้เนื่องจากเพราะว่านะครับประนมมือพร้อมกันนะตั้งนะโมพร้อมกัน3 จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะครับยะมะหังครูอาจาริยังสัรนังคะโตอิมินาสการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิทุติยัมปิยะมะหังครูอาจาริยังสัรนังคะโตอิมินาสการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิตติยัมปิยะมะหังครูอาจาริยังสัรนังคะโตอิมินาสการเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิข้าพเจ้าเอ่ยนามวันเดือนปีเกิดของตัวเองครับขอบูชาครูบาอาจารย์ด้วยเครื่องสักการะนี้มนตราใดๆพระคาถาใดๆความมงคลใดๆที่จะบังเกิดขึ้นในพิธีกรรมบวงสรวงบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณตลอดถึงเทพไทยเทวาทุกชั้นฟ้าที่จะบังเกิดขึ้นในวาระการนี้ขอความมงคลทั้งหลายขอสรรพสิทธิ์มนตราทั้งหลาย
ขอพระคาถาทั้งหลาย จงบังเกิดขึ้น เป็นมงคลชัย แก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลนานด้วยเถิดองค์การปินทุนาถังอุปนังพรหมาสหปตินามังอภิกเปสุอาคโตปัจจปตุมังอิสวานโมพุทธายะวันทานังวันทิตวาอาจารยังภูปทังอาคัจฉายิสัพเพธมาประสิทธิเมสัพพะอันตรยังวินาสันติสัพพะสิทธิภวันตุเมเอหิคาทังปิโยกายังทิสาปโมกขังอาจารยังเอหิเอพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะนามัสสิตวะอิสิสิทธิโรกัตนาถังอนุตรังอิสิจักขันธานังสัตราอะหังวันหามิตังอิสิสิทธิเวสัมะอะอุอะหิกามูรังตรีเทวนังมหาสัตราอุอะอะมะมะมันตราอุอาสวะมหามันตังมะอะอุโลปะเกยยังอังกริเสวราชิโนทีนี้อักรานิชาตนิอุนาโรมาปนาทายเตนะโมพุทธายะสัตถุโนพุทโธสิโรเมพุทธะเทวันจะนรเตโอมาเทวตาหัตถยังนรายะกัจเจวะอเวหเถปะระเมสุราปะเทวิสนุกัจเจวะสัพพะกัมมาประสิทธิเมพุทธังวันติตวาธัมมังวันติตวาสังฆังวันติตวาอันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณครูบาอาจารย์คุณอุปชาอาจารย์คุณพฤาษีนารอดคุณพฤาษีนาไลคุณพฤาษีกะไรยโกฏคุณพฤาษีตาวัวคุณพฤาษีตาไฟคุณพฤาษีกัสสปะคุณพฤาษีไก่พกคุณพฤาษีทัศนมงคลพระฤาษีเพชรรูกันและนักศิษย์วิทยาอีกทั้งพระนางธรณีพระคงคาพระเพิงพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าจึงเสด็จมาประสิทธิพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพพยดาทั้งหลายทั่วพื้นปฐวีดลพระฤาษีทั้ง108 ตนดลบันดาลด้วยสัพพสิทธิ์และวิทยาพระครูพาพระครูเท่าพระครูพักและอักษรสถาพรกรรมประสิทธิ์และข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดสาธุอุกาสะข้าพระเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยการวันนี้เป็นวันมงคลดีทีข้าพเจ้าทั้งหลายได้จัดทำการบวงสรวงบูชาองค์เวสสุวรรณบวงสรวงวางฤกษ์มงคลไทยเพื่อประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณประธานทรัพย์ตลอดถึงยังการบำบวงสรวงบูชาเหล่าเทวาทวยเทพทั้งหลายที่ข้าพเจ้าจะได้อัญเชิญเข้าสู่มณฑลพิธีในการเบื้องหน้าต่อไปขอสรรพสิทธิ์ทั้งหลายจงบังเกิดเป็นมงคลระเริกจงบังเกิดเป็นมงคลไทยแก่ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลายที่หมายบูชาซึ่งบรมครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในครั้งนี้จงบังเกิดสำเร็จผลให้การงานเจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญทำการใดๆ
จงสำเร็จราบรื่นอย่าได้บังเกิดซึ่งอุปสรรคทั้งหลายโรคภัยอันตรายอย่าได้มีมาตกต้องกายของข้าพเจ้าทั้งหลายขอสรรพสิทธิ์มนตราความมงคลทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวิธีการกำบวงสรวงบูชาในครานี้องค์ประสิทธิมหาประสิทธิพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิโอมนะมัสสัพพะทิปติข้าแด่พระศรีตีพิพิสิทธิสุนทรรัตนาภิกุลอดุลยเทพอิทธิมเหสวรานิปติบรมปรเมศวรสักกรสริดำรงศักดิ์และเอกอัครวชิระหักวัชรินปิ่นสุทัศทิพยเทวราชและอมรนิวาสลักษณ์ปตะพิทเลิกในภูมิโลกนี้นักการละบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอเปิดกำบวงสรวงบูชาตามยางพักพิธีบรรพพิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิในพิธีกรรมบวงสรวงบูชาองค์เวสสุวรรณและเทวาอารักษ์เทพพยดาเจ้าทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ภูมิบาดาล21ภูมิพระธรณี12ภูมิพระคงคารอถึงยังพระภูมิเจ้าที่ทั้งหลายจงมาประสิทธิชัยยะชัยยะขอบรมอภิสรมเหสวราสุรีศรีธรรมเหสวราธิปไตยไกรลาภชัยยะชัยยะขอพรเท้าจตุเทวราชโลกาปราธิปวรวิสิทธิ์ชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้ทรงฤทธิ์สถิตทิพย์พยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพะอนันตจักรวาลภูมิภาคไกรวันสัพพะเกาะละมะฟังลุกลัดดาวาลีสิงขรชรุวรากาศดำเนินหนหาวสถานทิพยพิมานมาอมรทิพเทวราชขอพรเท้าสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงเทวกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษาแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายให้สุขสำราญหฤทัยในการทุกเมื่อด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าปัจจปทุมังติสวานโมพุทธายะวันฐานังสิโรเมพุทธเทวันจักนรเตปรมาเทวตาหัทเวหัเถปรเมสุราปะเทวิสโนกัจเจวสัพพกมมาประสิทธิเมสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสังฆสังฆารโสถีภวันตุเมภวันตุเต
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยาตถาคโตสิทธิราโพนิรันตรังสิทธิเดโชจโยนิจังสัพพะธรรมาประสิทธิเมสัพพะสิทธิภวันตุเมวันทิตวาอาจาริยังประทังสัพพะภูทั้งหลายจงมาประสิทธิเมแก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลายวันทิตวาอาจาริยังสุขตังนาถังพุทธังจักธัมมันจักสังฆังจักทัฏฐามิวันทิตวาอาจาริยังสุขตังนาถังพุทธังจักธัมมันจักสังฆังจันโมพุทธายะทิพพมันตังยะถาพรังนโมมิตัญจนังสัพพะธัมเมเอวะโสติตะองค์ประสิทธิมหาประสิทธิพระฤาษีทั้ง108 ตนให้กูเดินลงมาอัญเชิญพระศรีสันเพชรเสด็จมาเหนือเกศเก่าอีกทั้งเสด็จพระพุทธเจ้าจงมาอยู่เป็นที่สำคัญอีกทั้งเท้าพญาทั้ง84,000จึงให้กูนิมนต์พระมหาเถรตำแยผู้เรืองฤทธิ์แท้เรืองฤทธิ์ดลมาปาปฐวียนต์ทั้งหลายสิ่งใดอันเป็นอัปมงคลสิ่งใดอันเป็นเสนียดและจังไรสิ่งใดตกต้องด้วยธรณีสามในเบื้องเขตแห่งสำนักสงฆ์ป่าเรไรปิงโค้งเชียงดาวตลอดถึงยังตกต้องในดวงชะตาของผู้ข้าทั้งหลายที่ได้ร่วมพิธีบังบวงสรวงบูชาในครานี้ขออาราธนาองค์พระมหาเถรผู้เรืองฤทธิ์จงปัดเปลื้องปราบยังไพรีทั้งหลายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเสนียดจังไรอันตรายาอย่างใดมีมาตกต้องแก่ปวงข้าพระเจ้าทั้งหลายเราถึงยังในสถานอันเป็นมงคลในนี้ขอให้จงสะอาดใสบริสุทธิ์บนพื้นพระธรณีแห่งนี้ขอแม่ธรณีเจ้าจงมาปัดเป่ากำจัดยังอุปสรรคโรคาเสนียดจังไรอัปรีทั้งหลายตลอดถึงยังธรณีสามให้ออกจากสถานอันเป็นมงคลการอย่างนี้นับแต่นี้เป็นต้นไปขอความเจริญรุ่งเรืองในสถานที่อย่างนี้ตลอดถึงยังดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้รวมพิธีกรรมพิธีการในครั้งนี้จงบังเกิดเป็นมหาบารมีเปิดทั้ง4 ทิศ 8 ทิศเปิดทั้งฟ้าเปิดทั้งดินเปิดทั้งบาดาลเปิดภูมิทั้งหลายด้วยมนตราพระคาถาแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพกาเมจรูเปกิริสิขรัตเตจันตริเถวิมาเนทีไปรเถจักขามเมตารุวนะอารามวตุมหิเกเตภูมาจยันตุเทวาชราธราภวิสเมยัคขะคันทะนาคาภิอันตาสันติเกยังมุวารอจนังสาธโอโนพนันตุชัยยะชัยยะสาธุการะกโรอายัมภ
พระทันตาคุณสุรินทร์สามแก้วครับคุณสุรินทร์ด้านบนเลยครับชัยยะชัยยะสาธุการะการโรอายัมพะตาคุณสุรินทร์ครับสามแก้วครับชัยยะชัยยะสาธุการะการโรอายัมพันตาเตรียมอัญเชิญเพลงไตรภูมิสักการเพื่อถวายพรพระเทพไทยเทวาที่จะเสด็จลงมาในพิธีกรรมบวงสรวงนี้เตรียมอัญเชิญเพลงนะครับวันทิตวาอาจารยาปทังเมสกรยาสัมพินทยายังสัมปโทสังวินาสันติสิริเทภายาวโยทยมังเมสุรังปทวสังวิสุทธิเวสสัพพะโพธิสังเกมันตุบาราสิทธิองค์พระภูมิพระธรณีกุมปริตัมเปยปรวริเอหิสัทธายาอภัทันตุปริภูชันตุสวาหายะนามามิสิรสานาโภปตวิยังปริภารโตสุขสัมปติสัพพทาปริมาทิสันทันตรโทจักมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันตัวโรกเยนะสุขเขนันจะอาคาเนยันสมิงคันทโพจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรกเยนะสุขเขนันจะทักขินสมิงวิรุณหโกจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรกเยนะสุขเขนันจะขัดกินสมิงวิรูหโกจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะหรติสมิงเทวาจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิมสมิงวิรูปโกจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะพายับสมิงนาคาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอุตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอีสานันสมิงยคาจะมหาราชาหิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะสุปะพยัญชนะสัมปันนังปริภูจันตุโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิกิริสิขารตติจันตริเควิมานีอีเปรเทจะคามิตรุวนาคานิเคหาวัตถุมหิเคเตอุมมาจยันตุเทวาชลาทลาวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธาวเมสุนันตุธ
สัก2 คน3 คนตักทรายตรงเนี้ย5-6 กระป๋องใช่ตักส่งขึ้นมาให้6 กระป๋องใช่ครับแค่นั้นถ่ายรูปเสร็จขึ้นมาเลยมันกระป๋องมาคนเนี่ยขึ้นมารับข้างบนคนเนี่ยขึ้นมารับเอาถึงแค่เลยใช่ของใครมีแผ่นทองที่อยู่บนมือใครเราขึ้นมาวางหมดเลยสักการเนี่ยแผ่นทองที่มีส่งเลยเนี่ยใครที่มีชื่อเขียนแผ่นดวงแผ่นทองก็ส่งด้านบนได้เลยนะครับเชิญด้านบนครับไปบูชาแผ่นดวงแผ่นทองจะฝากชื่อแผ่นดวงแผ่นทองไว้ที่ฐานท้าวเวสสุวรรณเชิญนะครับที่ได้เขียนไว้แล้วก็เชิญญาติโยมที่ได้เขียนชื่อแผ่นดวงแผ่นทองส่งเลยนะครับอันนี้ใครที่มีชื่อเขียนแผ่นดวงแผ่นทองบูชาไว้แล้วนะครับนำไปใส่ไว้ที่ฐานท้าวเวสสุวรรณได้เลยนะครับตอนนี้เราได้เปิดโอกาสถึงเวลาจุดมงคลของท่านแล้วใครที่เขียนไว้แล้วเชิญนะครับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะครับเชิญนะครับที่เขียนชื่อไว้แล้วนะครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดไว้แล้วใส่แผ่นดวงไว้แล้วเชิญนะครับอยู่ด้านบนเอาไว้ได้อยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่อยู่ที่คนสองคนเนี่ยจากองค์ปู่เนี่ย แกะแล้วก่อนแล้วค่อยๆหย่อนสายสิญจนกลางอย่าเอาสายสิญจนไปคล้องด้วยอย่าเอาสายสิญจนไปคล้องตรงนั้นเดี๋ยวมันจะขึ้นบนไม่ได้อย่าคล้องชยันโตโพธิยานุเรสัตยังเทวังตวังวิชโยวิทยาสุชยมังคะเรยภะทิตบังนาเกสีเสปะทวิโภทะเลอามิเสเอสังฆะภูตานังอาภะโตอาจารย์ได้ลงกับแต่งสิ่งเด้อสุวังโนสุขาโหโตตเยสังพระมจานิสุปทานิรัตตายธรรมังวาจาจับในสิ่งแล้วปล่อยนะครับจับแล้วปล่อยทุกคนครับไม่ต้องดึงไว้นะครับจับแล้วปล่อยเลยใครที่ลงปล่อยในสิ่งตรงกันไปแต่จับแล้วปล่อยทุกคนต้องได้จับนะครับแต่ไม่ต้องดึงไว้แน่ละละมันนาเรปัจจิเนชยันโตโพธิยาโมเลสัตยานังนันวิวัตโนเอวังตวังวิชโยหิชยันสุชยมังคะเรอปราจิตบัลลังเกสีเสปะทวิโภคะเรอภิเษเกสะภะโพธานังมังคัมปัตโตปะโมรติสุนาคตังสุมังครังสุภาตังสุตกิตังสุขโนสุขโหโตจัสยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักกินังปะทักกินังมโนกรรมังปะนิริเตปะทักกินังปะทักกินังนิกัตตวะระภัตตาเทขอสังหน่อยสังมอใส่สินกันนะเก็บได้เลยสายสิญจนเก็บได้เลยเก็บไปถอดสายสิญจนแล้วเก็บหรือใครจะเก็บไว้เป็นมงคลเชิญเด็ดเลยเด็ดสายสิญจนเด็ดเลย ขอเพลงเวสสุวรรณครับ อิติปิโสภะคะวะยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณมรณังสุขังอรังสุกโตนะโมพุทธายะเวสสะภุสะมะอะอุนะโมพุทธ
โมระเพปุตังตนะกโมระเพทานังอธิปรีกายยายะเทวนังปีตังสุตวาอิติเวสังสัมมาทิฏฐาทิฏฐโอเป็นวงจรข้าวจักรโลกบาลอันมีข้าวเวทวันเป็นใจเขาผู้ชาววายออกในเตาลิ้นนั้นบังเพ็ญทำเพียรสร้างกองเราบารมีได้เป็นสีมันเหมือนสวรรค์คุ้มพวงขาดจับย่อมาลาดวงอันประเสริฐลูกเขียนป้องลำเลิศยอดแดงดาวดาแย้มแต่งท้ายออกขันแตกย่อใส่เจ้าขันหาเข้าวางเสียงเรียกตาลงภาพของขี่อายกับผู้สิ้นยอมผู้อันลำยิ่งมาบักเขียวนิ่งคบสิ่งเรียบพร้อมขาดหัวจะนอนสักกาวา อิติปิโสภะคะวะสัมมาสัมพุทโธเข้าเวทุวันโตสัพพะนังสุขังเข้าสังสุขโตนะโมพุทธายะเข้าเวทุวันโตจาตุมหาจิกาสัพพะทัตตาอัตตโมนิโตเวสาสะสัพพะนังสุโธเข้าเวทุวันโตนะโมพุทธายะ หมุนเข้าหาตัวนิดนึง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  ว่าเถอะ ว่าขึ้นนะโมตัสสะ หมุนเข้าหาตัวนิดนึงทั้งสองเส้นหมุนเข้านิดนึงพอ ยาตุโรกบาลอยู่บนพรอีสานที่มันจาวาตุมหาสิทธายมนาชาตุดอกไม้สักการะนำทางที่ขายิ่งมาลาโยดีด้วย กดเลยนิดนึงเดี๋ยวแบ่งข้างนี้อย่าบังข้างแขนบังฝั่งนี้ ดอกน้ำตะกี้พอย้อนทำของ ตะเกียบคนที่อยู่บนอ่ะ ดอกน้ำ จะเอาแขนบังดูก่อน เป็นบุญมาลาดาตูแบ่งเอสีบารมีคุ้มไว้ขอให้ยังเดิมน้องผู้สาตามกาสมาปอกมาลาโอเพียงเรียนร่วมดวงอก
ารถเข็นเสร็จแล้วก็เอาตีนเก็บได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอารถเข็นออกก่อนเพราะเดี๋ยวจะใช้พื้นที่นะครับเปิดเพลงไปทั้งหมดเลยเปิดเพลงไปเลยครับเอาจนจบเพลงนะครับทุกคนทุกท่านนั่งที่ของตัวเองนะครับอุปริมสมิงทิสาภาเกจัตตารโรเทวามหาเทวาจันโทจักสุริโยจักอินโทจักพรหมโนจักเกยทิโตจักสุรโขจักเทวาเสโถจักเทวาบุญยังโกจักเอเตจัตตารโรมหาเทวาพุทธปัสสนาธัมมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธภรวตาธัมมภรวตาสังฆภรวตาเอหิสมาคตวาอากฉันตุปริภูชันตุทิโตจักสุรโขจักเทวาเสโถจักเทวาบุญยังโกจักจะรังวาหิตังวาติหังวานิสินนังวาสยานังวารติงวาภิวังวาสัพพะทาตังรักขันตุมหาเทวาติจึงกราบทูลอัญเชิญท้าวทัตตรมหาราชผู้มีคนหันเป็นบริวารขอพระองค์ทรงประทับเทียบในมณฑลพิธีการเบื้องบุรพาด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าจึงกราบทูลอัญเชิญท้าววิรุฬปักมหาราชผู้มีนาคราชเป็นบริวารขอพระองค์ทรงประทับเทียบในมณฑลพิธีการเบื้องปักชิมทิศด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
จึงกราบทูลอัญเชิญท้าววิรุฬ6 มหาราชผู้มีกุมพันเป็นบริวารขอพระองค์ทรงประทับเยียบในมณฑลพิธีการเบื้องทิศทักษิณด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ จึงกราบทูลอัญเชิญท้าวกุเวนสุวรรณโนมหาราชผู้มียักษ์พญายักษ์เป็นบริวารขอพระองค์ทรงประทับเทียบในมณฑลพิธีการเบื้องทิศอุดรด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะน้อมสักการะเทพไทยเทวาภวาริศเดินมาสถิตเสด็จยังสโมสรในสถานอันมงคลการบำบวงสรวงบูชาองค์เวสสุวรรณโนณภูมิโลกนี้ขอสรรพสิทธิ์ความมงคลทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ สักการังองค์การินสรังพมเรศยมภูปันสะวาวิทยมุตโอมปรเมศนมันสการังองค์การนิสวรังพมเรศยมภูปันสะววิสโนวยตนโมโทติรูกปัมหรามาระยิบระยานังยาวัยราภมุรัมสัพพานังตระวิโมสตินังนามันเดรจากรังตโทวาจาเอตมตาริยตมันตระมากัตหนารัมราจะสรวปฏิตัมสัมโพภกุลโลเอวาติยัมมตัมยะโอพระพรหมปฏิภาหายะพระพรหมปฏิภาหายะ
พระพรหมปฏิภาณยะนะโมนะมัสสิวายะอิสระเมสิวัติวันจะภวันตุเมจำเปนะเตระนะสีระกายายะกัตปุรณากวสีนะจกายโยโอมนะมันสิวายะวายะยายะจานะมันสิวายะโยกันตุกิงกิงกากังกมาติวันติยายะมามีกุณฑรายโยนามันสิวายะจานามันสิวายะอระคัมสัมบุญนัมสิวิรุตตรายะเกจามะเฮโอมนะมันสิวายะสิวายะนะมันสิวายะปุริมันจติสังราชากันตรโทประสาสติพันธพานังอธิปติมหาราชายันสันสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอิมทะนามามหพราอินติมันโตจุติมันโตวันวันโตยันสันสิโนโมทมนาอัถังสุปัจฉิมันจักทิสังราชาวิรูปังโกปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายันสันสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินหะนามามาปราอินติมันโตจุติมันโตวันวันโตยันสันสิโนโมทะมานาอัฏฐังสุทักขีนันจักอิสังราชาวิลุโลตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินหะนามามหพลาอินติมันโตจุติมันโตวันวันโตยันสันสิโนโมทามนาอัฏฐังสุอุตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายันสันสิโตปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทะนามามหปราอินติมันโตจุติมันโตวันวันโตยันสันสิโนโมธรรมนาอัฏฐังสุปุริมะทิสังอันตรัตโตทักขิเนนะวิรูหังโกปัจฉิมเนวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทันทัพอาลานามาอาถังสุ
วิปัสสีสันนามันทุจักกุมันตันสาสิริมาโตสิกิสาปินมันทุสัพพะภูตานุกัมปิโนเวสะภูสานามันทุนะหาตะกสัตปสิโนนามันทุกกุสันตัสสะมาลาเสนัมปมันติโนโกนากมันันสนามันทุรมนันสาวุสีมันโตกันสปันสันนามันทุวิปมุตตัสสะสัพพาทิอังคิรัสสนามันทุสักยาปุตตัสสะสิริมโตโยอิมังกัมมะเดเสสิตปะตุขังปรโนทานังเยจาปินิพุตตาโรเกยถาภูตังวิปันสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาวิตาสารทาหิตังเทวามนุสาสนังยังนามันสันติโกตมังวิชาจรณะสัมปันนังมหันตังวิตาสารทังวิชาจรณะสัมปันนังมหันตังวันทาโพตมันติกราบในเมตตาบารมีอาจารย์ปู่ฤาษีทองทิพย์มหามุนี จากสถานปฏิบัติธรรมสัมปทายะวนารามวังพญานาคราชเชียงใหม่ ได้เมตตาเจริญพระคาถาเอายังนะครับเตรียมเพลงจากไกรภพอัญเชิญบารมียามนาคราชคู่บารมี แห่งองค์พระศรีอริยเมตไตรโอมสีสีสิทธิเทวาน้อมศรัทธาสาธุสักการเทิดไทยองค์จอมจักไกรภพกษัตรานาคาผู้ยิ่งใหญ่ผู้สถิตทำรบอยู่ในดุสิตมหาวิมานบำเพ็ญเพียรมามากหลายอสงไขยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไว้ให้คงอยู่เพื่อสู่การแห่งพระศรีอริยเมตไตรปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมอัญเชิญญาณและบารมีแห่งองค์จักรไกรภพมหาราชจอมกษัตราผู้ทรงผู้บารมีแห่งองค์พระศรีอริยเมตไตรโดยอำนาจฤทธานาคาผู้ยิ่งใหญ่จงแผ่บารมีอันเกรียงไกรสถิตในมณฑลพิธีการแผ่บารมีญาณถึงลูกหลานผู้มีศรัทธาทุกโศกโรคภัยใดๆอย่ามีมาได้จูนเจือพระพุทธศาสนาให้อุดมสมบูรณ์ด้วยลาภผลอันนานาเจริญรุ่งเรืองวัฒนาทุกคนด้วยเถิดเอหิโตมหาภูโตสมโนโสสเทวโกกะโรหิเทวะหิตานังอคัจเฉยะอคัจเฉหิจักไกรภพมหาราชไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับจักไกรภพครับเอหิโตมหาภูโตสมานุโสสเทวโกกะโรหิเทวาทิตานังอคัจเฉยะอคัจเฉหิจักไกรภพ
มหาราชานาคาเทสาวทิตาอคัจเฉยะอคัจเฉหิมานิมาประสิทธิเมประสิทธิเตของที่ท่านผู้ดำริการเนรมิตต่างทอหวังเลิศธาราชงดงามตามปัจฉยะวนารามด้วยใจตั้งต่อให้เป็นประธานแห่งธรรมขจัดทุกข์กลายกล้ำให้สุขกายใจพอกราบทุ่มประนมก่อนวอนขอการนี้หนอได้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญขอพรผู้นาคบันดาลลูกอาภิวันเติมบารมีใจมาลาผู้สาเทียบพร้อมยอมมือน้องขอผู้อวยพรใจอยากเห็นทุกเข็นมาลายสิ้นมากมีทรัพย์สินชื่นปลอดภัยไหว้จอมนาคาผู้ยิ่งใหญ่น้อมขาบไหว้มโนมัยบูชาน้อมขาบไหว้มโนมัยบูชาขออัญเชิญทานอัญเชิญทานรับสักการเลิกลูกหลานนอบนอกไปสักข้าท่านผู้ขญาจะใครพบทางกระตาแห่ง
บารมีทุ่งเกษีลูกหลานเด้ของที่ท่านผู้ดำริการเนรมิตต่างทอหวังหน้าคาราชงดงามตามปัจฉยะคุณารามด้วยใจตั้งต่อให้เป็นสถานแห่งธรรมขจัดทุกข์กายกล้ำให้สุขกายใจพอกราบทุ่มประนมก่อนวอนขอให้ลูกหลานมีหนอได้อยู่เย็นเป็นสุขเถิดขอพรผู้นาคบันดาลลูกอาภิวันเติมบารมีใจมาลาอุตสาเพียบพร้อมย่อมือน้อมขอปู่อวยพรชัยอยากเห็นทุกเห็นมาลายสิ้นมากมีทรัพย์สินชื่นปลอดภัยไหว้จอมนาคาผู้ยิ่งใหญ่น้อมขาบไหว้มโนมัยบูชาน้อมขาบไหว้มโนมัยบูชาขออัญเชิญทานอัญเชิญทานรับสักการเลิกลูกหลานนบนอกไหวสักท่าท่านผู้ขญาจะไปพบท่านกษัตริย์แห่งนาคาขอฤทธิ์บารมีคุ้มเกษีลูกหลานเด้ขอความมงคลจากบาดาลขึ้นมาประทานพรขออัญเชิญเพลง9นาคาธิบดี เพื่อถวายรำถวายให้กับนาคราชทุกสายยานบารมี ขอเตรียมเพลงด้วยนะครับครับขอเชิญนางรำทุกสายยานที่อยากจะถวายรำองค์นาคาธิบดีในระหว่างที่เรารอองค์ท้าวเวสสุวรรณตอนนี้อีกหนึ่งบทเพลงในการรำถวายแล้วเราจะได้เบิกเนตรเชิญยานแล้วก็จะได้ขอพรกันเชิญนางรำทุกสายยานบารมีใครที่อยากจะรำถวายนาคาธิบดีทั้งหมดทั้งมวลทั้ง9นาคาที่ตัวเองศรัทธาและนับถือเชิญด้านหน้าได้เลยนะครับนะมามิลิละสาเคปัตรปะธรรมเมสักขารติสเยตานาคะราชา
งะสะอะงะสะอะงะสะนะมะพะทะจะภะคะสนะโมพุทธายะพุทธสังมินาชาริติสิทธินากวนาคราชมหาราชานาคาธิปดีวิสุทธิเทวาปูเชมิประสิทธิเมประสิทธิเตพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพุทโธนายดะนะชาริติอริยทานังนาคังปูเชมินะติตังหะยามะนาคะอภินังนาคาสาธุโนพันเตยะมะยะมะกายวาจิตังอหังวันตานวะนาคราชมหาราชาประสิทธิประสิทธิประสิทธิได้ยินนี้โยกเป็นตอนไทยความที่นี่นาคาไทยมีจักตนองค์เราเอามาจาให้ว่าสาธุสามาลังที่เพิ่นซอยผมได้เพิ่มบุญอังนาสาธุเถิดสาธุเถิดโอ้ยโอ้เมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสานังปัญจามิข้าพเจ้าขอยกย่องบอนประดมบทสหายประดมน้อมน้อมกราบชีวิตประดิษฐ์เป็นดาวโคราชถามชุลีพรหมอวันจิกราแห่งโมสมภูเทียนมาสีสิทธิคำพรหมอวันเป็นพิเศษอาดิเวกเตโชชัยยานุภาวังชัยมังพลังชัยมหามงคลเมื่อมีในวันนี้วันนี้ที่อมุตโชยกย่องบอนของพรสังฆราชาจอมมหานาคราชคำเราสาธิตในเรื่องปาดาพิมานแน่จอมเย็นเราประทานพรอันประเสริฐให้เกิดชัยยะชัยโยมหานาโมนาโมท่ายาเยื่อยาวอายุสุขทั้งกายใจตัวลามาเกิดเกศรอให้โลกาจงสำเร็จด้วยพรนั้นสิ่งที่คิดจักสิ่งที่กำมังบุญประการถึงสาธุ ข
วามนุสสานังปิโยพรหมานมุตตโมปิโยนาคะสุปันนานังปินินหาริยังนะมามิหังสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตัสสมิงรัตนันตยัสสมิงสัมปัสสานะหาเจตโสขอพรแห่งนาคราชนาคาธิบดีทั้ง9จงประทานให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกรูปทุกนามทุกดวงชะตาด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าเตรียมอัญเชิญบทเพลงจตุรเทพอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะเวสสะพุสะยะคะเทวายะมะราชาโนท้าเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะโอมนะโมมหาเวสสุวรรณโนมหาไตรโรโกทิปจักขุมหาไตรโรกานังมหาภูเตสวกังอิปมันตังระหังพุทโธนะโมพุทธายะเวสสะภุกะนะมะอะระหังอสังวิสุโรปุสะภุภะมะอะอุอิสวาสุสุสวาอิอิติอิติมหาเทวังมหายักขังปัตตโรกังมหาอิติริธิอิทธิฤทธังอระหังประสิทธิเมประสิทธิเตในกา
กินผาให้เพื่อนเพื่อนฟ้าตายาพันโยมันมีโชดคนบาผู้บานฟ้าทิพายับสะดับฟันยังเท้าอาสุราพอมือเรื่องเวทเกิดเท้าผู้เมืองกระเดื่อมดินแผ่นฟ้าพญาเท้าราสุริยันปมุญญสีสังเป็นขนุโกอาทัพมากินมันพี่โตวันนี้พระศรีจีสัตตท่ามีทะเลมันท่าที่วัดโตนั่งสุขขามหลังเพียงคุณทางท่าขาพิชิโตมาเห็นโตเจมุนเจยังสุริยันตีอินนุสันตรักมโนวราโหจักท่านปมุญญสีสังเป็นขนุโกอาทัพมากินมันพี่โตวันนี้พระศรีจีสัตตท่ามีทะเลมันท่าที่วัดโตนั่งสุขขามหลังเพียงคุณทางท่าขาพิชิโตมาเห็นโตเจมุนเจยังจังที่มันตีเทวันหมู่บ้านไหนมามาลายไทยระวาตายาวตารผู้คนบันดาลนาฏศิลป์ดนตรีเสียงเปียเสพโซย่อยองพระบารมีแล้วจังหวะสีดีเทเบิกนามมาเยอะพระองค์มาเยอะพระองค์อีกมากคนพักองค์พระพิราพักขอเองจงมาทับมากองค์พระพิราพักขอเองจงมาสามข้างองค์พระพิราพักขอเองจงมาพุทโธสิทธิเรนติทัพโพสิทธิเรนติสังโฆสิทธิเรนติสุขะขยันลาภสัพพะธรรมานังปฏิทิเมปฏิทิเตพุทโธสวัสดีมิชัยธัมโมสวัสดีมิชัยสังโฆสวัสดีมิชัยอิมังปฏิปังสุรังคันทังอธิษฐานิ
ญเชิญบทเพลงแม่โสมาก็เชิญนางรำถวายแม่โสมาเพื่อรับการบารมีทั้งหลายแม่โสมาคือบรมครูแห่งการร่ายรำแห่งการบูชาถวายแม่โสมาพร้อมกันนะครับอัญเชิญเพลงครับโอ้สิวิกานกราน้อมอัญเชิญแม่เจ้าโสมาสิวิกานางคะเทวีน้อมสังการประสิทธิ์พรในกรรมก่อนบวงสรวงบูชาโสมะเสวิกานาคเทวีเอหิมาประสิทธิโอมนเรียงโอมประสิทธิโอมประสิทธิมหาประสิทธิบังบกลือเกษาสมันเกิดคุณครูบาอาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แด่เมียนริบตบตึงนอมันเกิดเปรียบเมียงโสมาสิวิกาเทวนาเทวีหาอีเฮชะบารมีองค์เทวีสีไทยวรมันโอนพระนมนอนะโมตัสสะนะมาหังเปรียบเมียงโสมาสิวิกาเทวนาเทวีมาตานังอรหังวันทาสาธุ น
นาประยาโมเจียโมเอยอันเชิญโมเสวยเลยนาประยาโมเจียเปรียบเนียงโสมาสิวิกาทิอันเจนโมอันเจนโมเสวยให้นาเปรียบเนียงโสมาสิวิกาทิอันเจนโมอันเจนโมเสวยให้นาโนเอ็นนาสะเทือนสะท้านคนบ้านตะดินรูดเอ้ยนาโนเอ็นนาสะเทือนสะท้านคนบ้านตะดินรูดเอ้ยนาทรงบุญญามหานาคีเทวีบารมีแผ่ไพศาลทรงบุญญามหานาคีเทวีบารมีแผ่ไพศาลน้อมเนกเจตอันพร้อมจำในสตรัยปูสาน้อมเนกเจตอันพร้อมจำในสตรัยปูสาเรือนดวงแก้วดวงคำบูชามาลาขอบคุณองค์พระนางเรือนดวงแก้วดวงคำบูชามาลาขอบคุณองค์พระนาง
นอเมืองหอมขอนอมวาลาบูชานอหอมหอมไทยวรมันราชันนอบูบูนไทยวรมันราชันนอบูบนและข้าโมเอ่ยอันเตือนโมเอ่ยอันเตือนยิ่งรวมขณีลำเลืออันเอ่ยอันเตือนยิ่งรวมขณีลำเลือดอกเอ่ยบารเมยเรียกเนียงห้องโสมาดอกเอ่ยบารเมยเรียกเนียงห้องโสมายมลึกใจมาเรียนรับประนมสัตว์เรียกเนียงโสมาสิงกาเทวนาคตะลึกตึกนอนปีกเทวาปารเมยจริงศักดิ์สิทธิ์แดนเมียนฤทธิ์ดอกตึกต้องออกโมกประเสริฐประสาทดิเสียอ้อยโกนอ้อยเก้าต้องมัดเนียขยมสมปารเมยครูบาอาจารย์ดอกโมตูนคุ้มครองขยมทองพระมืออ้อยหนอกตกรุนสุขเพียบละโอกึศตานึกอ้อยสมปรารถนาสมอันยืนดอกมะเรืองรีมอ้อยกรุนเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นางรำของเราทุกคนเลยนะครับนางรำทุกคนที่มาวันนี้มาจากต่างทิศทั้ง4ทิศมาร่วมสร้างบารมีรำถวายทั้งเทพไทยเทวารำถวายทั้งองค์เวสสุวรรณแม่โสมานาคราชเทวีนาคราชเทวานาคราชทั้งหลายบัดนี้องค์เวสสุวรรณเบื้องหน้าของเราได้สมบูรณ์แบบพร้อมที่จะได้ประสิทธิพระมนตราพระคาถาเพื่อที่จะได้เบิกเนตรเบิกยานอัญเชิญยานแห่งเวสสุวรรณไว้ให้เป็นที่สักการะขอพรของพวกเราทุกคนที่มีศรัทธาในสายยานแห่งเวสสุวรรณหรือพญายักษ์อันดับต่อไปขอเชิญและขอบารมีแห่งการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอาจารย์ปู่ฤาษีทองทิพย์มหามุนี
จากสถานปฏิบัติธรรมสัมปทายวนาราม วังพญานาคราชเชียงใหม่ ได้เมตตาเจริญมนตราพระคาถาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้องค์เวสสุวรรณให้วรกายนี้ได้ศักดิ์สิทธิ์สมดังตั้งจิตอธิษฐานของพวกเราทุกคนที่ร่วมบุญร่วมบารมีในการสร้างวรกายของท่านอันหนึ่งขอเชิญบารมีหลวงพ่อบุญครูบาบุญกรรมได้นั่งที่อาจของพระสงฆ์พร้อมด้วยพระสงฆ์อีก3 ท่าน3 รูปได้ร่วมอธิษฐานจิตในขณะที่อาจารย์ปู่ได้เจริญมนตราพระคาถาเพื่อปลุกเสกให้องค์เวสสุวรรณนี้ได้มีกำลังหลวงพ่อครับนิมนต์นะครับนิมนต์ที่อาจส่งด้วยนะครับมีไฟแช็กไหมคะที่จะปัดมันนี้พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดที่ประจักษ์สุขพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดที่ประจักษ์สุขพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดที่ประจักษ์สุขพระองค์ท้าวเวสสุวรรณอิติปิโสภะคะวายะมะวาทาโนท้าวเวสสุวรรณเปิดพลังงานเปิดบารมีเปิดที่ประจักษ์สุขในสถานที่ให้เป็นสถานที่วัดป่าเลไลตำบลติงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ในสถานที่แห่งนี้ให้มีความเจริญยิ่งพัฒนาผู้ใครได้มากราบไหว้บูชาก็ขอให้สำเร็จติผลณการบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญปรเมนมัสการังบงการณิสวรังโพ
ยัมภูปัสสวะวิษณุวยทานโมโทติรูปัมธรรมาจิยานังเยวยุราเกมุรัมสัทธานันตาราวิมุตสตินันนามาเตนามาเตจักการังตโทวาจายตามาตารยัตมันตรมากตนารัมราชสะระวปฏิตัมสัมโพภกุณโรติวะติยัมมาตัมยะพรหมาจมาเทวาสพยคาปรายันติพรหมาจมาเทวาพิราภาปวันตุเมมหาปุญโญมหาราภวันตุเมมิเตภาวติพุทธมนโมพุทธายาวิรัตโยวิรโกนายังวิริงสาวิรัตาสีวิรัตาสาวิริติโยพุทธสามามีมาพุทธสัสวาโหสัมปติชามิเพ่งเพ่งปาปาหาลือชาโรมาจาโรจารามาจารังจาริเตมาจาริเตจาริตังมาจาริตังมุเตมุเตสัมปเตมุตังมุตังสัมปตังสุตังกมิติสุตังกมิติมังกจิติธิราตันตรามันตราโรกิราการาพุทธาริติริติจิติจิติมิติมิติจุติจุติธารณีธารณิติอิทังธารณะปริตังพุทธังเมตตานะชาลิติธัมมังเมตตานะชาลิติสังฆังเมตตานะชาลิติสีวริเมตตานะชาลิติโอมมาพรังวาราชกุมารโรวาราชกุมารีวาราชาวาราชนีวากหโตวาปปชิโตวาสมโนวาทิวาปุริโสวาวานิโชวาวานิชาวาอุปาสโกวาอุปาสิกาวาทารโกวาทาริกาวาสเปเมชนะพุทธมังปิยายันตุวกันเฉยยะอคัจฉาจิตังปิยังมามหาราภาสังกราภวันตุเมนมดานกรณกากรนกังสุตังสุนาพุทธังสุวนาติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนาเมเมนาพุทธังโสหิโสตังพุทธิปิติพุทธาพุทธาพุทเตพุทโตพุทธังอรังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะพระพุทธังรวมจิตพระธรรมังรวมใจพระสังฆังหลงไหลรวมใจพระพุทโธนะโมพุทธายะพระพุทธังเป็นเงินพระธรรมังเป็นทองพระสังฆังเก้าของและมารวมกันนะโมพุทธายะสีวรีจมาเทโรเทวตานัมสิโตสโรปฏิยาติเมียงวันตามิตังสตาสีวรีจมาเทโรยะขาเทวามสิโตสโรปฏิยาติเมียงวันตามิตังสตาสีวรีเทระกุณังเอตังสวัสดีราพังพวันตุเมนะโมพุทธายะนัมมปตาจปะกะสานโมพุทธายะนัมมปตาจปะกะสานโมพุทธายะนัมมปตาจปะกะสานโมอิราชากตระสาทิยังโตโรตินังปิสัมโรปุสปุโสมิทาโทสัมสัมสติพันตุตมกาวาโทโนมมวาสนุสานุติอิราชากตระสาทิยังโตโรตินังปิสัมโรปุสปุโสมิทาโทสัมสัมสติพันตุตมกาวาโทโนอมมวาสนุสานุติอิติปิโสวิเศษเสวิก็เปิดบารมีแห่งพุทธาดิษในการสถานที่ประสิทธิในองค์ปู่เวสสุวรรณนั่งบัลลังก์ในสถานที่แห่งนี้มีพลังงานด้วยคาถาหัวใจ108ขอประสิทธิคาถาคมมนตราพระคาถาจงประสิทธิในกายในบริกายขององค์ปู่เวสสุวรรณในครั้งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลกับผู้ที่มากราบไหว้ขอพรขอให้ทุกท่านทุกคนที่มากราบไหว้ขอพรในสถานที่แห่งนี้หรือองค์ปู่เวสสุวรรณนั่งบัลลังก์ในที่นี้ให้มีความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยคาถาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหัวใจ108ในครั้งนี้โดยเถิดโอ้จะปะตะจะปะคะกะนะปะยะกะยะนะมานะปะทะราสะสิสัพพิกาวิติติเจรุนิจิปิเสกิทุสามานิอิสัพพะมิพุทธสังนิอิทัปปะมิสัทธะสังอินามาสัยขะจักะวิอิติโมริอิติยามิอิติโอนิมาติมาปะสุชานะกะเรมาปะนะกะมากิงกะเมสิปะติยาสนามะกะขะวินาสุตะกะนะราสวะสิสินะยามาปะทะอะกะสนะทัสสะภะระวะอะปะคะปะติวะจาอุปะยัง
ตาหาจารังนาสังสีโมนาสังจีปีนาสีสีโมทุสานาโสกาสานาโอกาโกกาโกติโอปะโกอานากาโอเสตาปะโมสะโสอานังอัตจังมัชฌปะตังสัทธังมะนังนากังเนวังสมาจานังสัทธินิกังตมะปะยังมาตามะกังอิงังอังอาสายาระรังมะปะมะตังมาสะสะนานามะกะตาสะสิมิราสะโสนิอากะจปะทะเสสะอาอิวะตาภาภะธรรมนาสวามนามนาชนะภาสรังอาอิติอาจาจตาตุภาอาราสะจาสมาจานะติสาภานาอุเออาปาตานาปะจาเวสาภุสาอิตัมมะระกายตาอาจกสนันนาสสกาทัสสะนาตามะสหอากามะอุวิมาอาอุเมอามาอุนามาอาอุริระอิอุกายปุถุอาสัจจตุกุอาภาโสอาอุสิวังพุทธังสิวังพัมมาตันติพุติงตุตติเตเสสะภะเสการาวิเกสรธานิอามาปะติปัสสิจามิอานิกานิขอกราบพระรัตนามนตราพระคาถาประสิทธิในบุรกายองค์สมเด็จพระองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ปู่เวสสุวรรณนั่งบัลลังก์ในสถานที่แห่งนี้ให้มีพลังงานในการกราบไหว้ขอพรในการบัดนี้ด้วยเถิดโอมนะโมมหาเวสสุวรรณโนมหาไตรโรโกทิปจักขุมหาไตรโรกานังมหาภูเตสวะกังทิพมันตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะเวสสะภุกะนะมะอรหังอสังวิสุโลปุสะภุภะมะอะอุอิสวาสุสุสวาอิติมหาเทวังมหายักขังปัตตโรกังมหาอิทธิฤทธิอิทธิฤทธังอรหังปสิทธิเมอิติปิโสภควายมราธาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุปหาราชิกายกพันตาปันปุริโตเวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอุกาสะข้าแด่องค์มหาราชันแห่งราชิกาผู้มียศทรงบารมีบุรพาเบิกฟ้าปุญญาก้องพระสุภาอสุราพระธงชัยในยเนตรผู้วนัยดังแก้วประกายเรืองรองพองอัมภัยในทศธรรมน้อมนำไหว้มาลาดอกไม้ดวงหอมโดมดอมนมัสการจตุโรกาบาลวันทาหอมบุญฉันจาตุมกุมพันกำบลยุคนทรอีสานราชธานีคิริวงศ์ขอบขันธงชัยไตรภูมิตะการพระปูบาลท่านเท้ากุเวนทะทรงพระบำเพ็ญชุ่มเย็นบารมีวันทาหอมองค์เทวาทรงพระสำราญสาธุการกล่าวกุเวนท่อนเท้าอสุราพระเจริญเชิญน้อมสการมหาราชราชาราชิกาธิบดีขอนคุมพวงยอดดวงมาลาเชิญพระ
ภูมิอธิบดีศิรการคราพระผู้บานท่อนเท้ากุเวนบำเพ็ญพระบารมีจงรงภาประสิทธินกาลบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าเมพุทธเตสัสสารตนะตยะทัพมิกาเตชะปะสิทธิปะสิทธิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจตุโรกาคัมปิราคกาสมุนทาคูตุงขังคาจะสัพรัมปชัยยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยทรานิทรานิอุตติอุตตตินาทินาทิชัยชัยกะคนระตนระนิสายริไรสายเสนเมรุราชพุทธนราชีชัยชัยคัมพีพระโสพีนาเคนธนาคีปีศาจพุทธการีชัยชัยทุนนิมิตตาโรพีชัยชัยสิงคีสุชาทานัมุกชาชัยชัยวารุณนมุขขาสัตราจิตาจิตาเสนาริปุณณสุทินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยทรานิตาเรสัทธาสุชัยยาชัยชัยทรานิสัตตินสัทธาชัยชัยมังคาราปรัญญาภวะเขชัยชัยรังคาเสสุรภูชเตชาชัยชัยพระเมตกนาชัยชัยราชาธิราชรัญชัยชัยชัยปัทวิสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหาโรหารินเทวาชัยชัยพระมาสุระโคชัยชัยนาโควิรุณนาโควิรุปะโคจันทิมาราวิอินโทจเวนะเตโยจะกุเวโรวารุณโนปิจาอคิวายโยจะปาชุนโนกุมาโรตถารัตโกทะระสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะเตโยอิสินโนสาวกาสัพพชัยยราโนภวะตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะสัพพะโรจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเตเตนะพุทธเตเชนะโอนตุเตชัยยมังคาระเจโยปิพุทธสาสิริมาโตอายังมารัสจปะปิมาโตปาราชโยอุทโคสยัมโพธิมัตเทปโมทิตาชัยยตาคาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมาโตอายังมารัสจปะปิมาโตปาราชโยอุทโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตาชาอินทคณามเหสิโนชัยโยป
ปีพุทธสาสิริมาโตอายังมารัสจปะปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมาเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธสาสิริมาโตอายังมารัสจปะปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมาเทปโมทิตาชัยยะตถานาคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธสาสิริมาโตอายังมารัสจปะปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมาเทปโมทิตาชัยยะตถาพระมคณามเหสิโนชัยยัมโตโพธิยาภูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหนิชยะสุชยมังคะเรอปราชิตบันรังเกสิเสปทาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังคาปะโตปะโมทติสุนาคตังสุมังคารังสุภาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิจาพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเทปทักขิเนเตอทันทาสุขิตาวิรุธหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโมทาสหัสเพยาติปิสุนันตุโกนโตเยเทวาสมิงทายเนติกตาสิกายุกาสัทธาโหนตุสุขิตารังคันตุสัพพสันตานังรักขันตุชินนาสาสนังยากาจิปันธนาเตสังสัมเพปุเรนตุมโนรัฐายุทธการิปวัสสันตุวัสสังวรากาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวานเรนตุสัพพทากายาสุขังจิติสุขังอรหันตุยะถารหันเนี่ยพระชยันโตโพธิยามูเลสายานันทิวัตโนเอวังตาวังวิชโยโอวิชยันวิชยมังคะเลอปัลลาชิตปันนังเกสีเสปัทวิโมคะเลอภิเสเกสังพระพุทธานังปโมตติสุนาคันตังสุมังกาลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังมัจจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกันตวนรพันตเตปทักขิเน
กเมจะรูเปสิริสิกะระหะเตจันตริเควิมาเนทิเปรเทจักเมตรุวนะกะเนเคหะวะตุมเกเตอุมาจยันตุเอวะชระหรวิสเมยักขะหันหะอนาคาทิพันตาสันติเกยังมุนิวาระวาจนังสาทโวโนพนันตุชัยยะชัยยะสาธุการะการโรอะยัมภะอันตาชัยยะชัยยะสาธุการะการโรอะยัมภะอันตาชัยยะชัยยะสาธุการะการโรอะยัมภะอันตาต่างฟ้าจะตุรทิศปักทูปตรงสีทิศของลักษวัตเลยครับสีสิทธิพพรบวรแว่นวิเศษอดิเลกเดโชชัยตุภวังชัยมังครังดิเลกอเนกสิทธิสวัสดีไมตรีจงมีแต่เท้าพญาผอมเสนาและอมาตย์ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองปวงประชาเคารพกราบไหว้เชิญพระท่อนไทยสถิตยังบวรบ่อนบวงโปงปางทองประสาทสักดิราชเจ้าย่ำขึ้นเหนือเกล้าคองนครปรีราชธานีทิศอุดรยุคนทรบวงบอนเทินอิติสุขโตรังพุทโตนโมพุทธายะเวสัพพุสิยกเทวายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนนโมพุทธายะอุกาสะข้าแด่องค์เท้าบรมมหาราชิกาผู้ข้าทั้งหลายขออัญเชิญท่านเท้าเข้าสู่มณฑลพิธีปหลโยธาเดชะเบื้องบนตบะฤทธิยนต์ยินอินพรหมสมญานามเท้ากุเวนชุ่มเย็นพระบารมีมหาราธิบดีสุภดิถีมงคลทั่วสกลโลกาอสุรายยอดพลมหาราชบัณฑลมณฑลสัพพัญญูผู้วิเศษศักดิ์สิทธิ์มหิทธิเทพทางทิศเหนือเอื้อเฟื้อต่อผู้มีศรัทธาจงเปิดมหาคลังสมบัติให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงร่ำรวยทั้งเพชรนินจินดาแก้วแหวนสรรพสิ่งนานาจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกรูปทุกนามบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีจิตศรัทธาอันแรงกาประสาทบูชาสักการะท่านด้วยเครื่องสักการะและบริวารทั้งหลายเหล่านี้ขอพระองค์จงรับเมื่อรับแล้วขอโปรดเมตตาประทานพรในข้าพเจ้าทั้งหลายที่หมายมาบูชาสักการะในวันนี้ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภรปฏิภาณธนสารสมบัติขอให้มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมจะคิดทำสิ่งใด
ที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ขอท่านจงอุปถัมภ์ค้ำชูให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นจงสำเร็จสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเสนียดศัตรูภัยพานทั้งหลายจงวินาศสันติพินาศหลีกหนีอริราชศัตรูทั้งหลายจงพ่ายแพ้ต่อบารมีแห่งองค์เวสสุวรรณขอจงมีแต่กัลยาณมิตรประสิทธิแต่ชัยโชคสรรพสิทธิ์ใดๆที่ปรารถนานั้นจงประสิทธิแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบารมีแห่งองค์เวสสุวรรณจงช่วยปันเทให้เกิดให้บังเกิดผลแก่ลูกหลานของข้าพเจ้าทั้งหลายจงโสมหวังทุกประการจุดธูปก่อนให้ร่ำรวยล้นปรากฏใจสมประสงค์ดังใจปรารถนาขอจงเป็นที่เคารพศรัทธาคือพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเถิดพระพุทธเจ้าค่ะจุดได้เลยจุดได้เลยปักทูปที่กระถางเทียนอย่าเพิ่งเดี๋ยวนะครับกล่าวคำถวายนะครับยังไม่ได้ปักที่ถวายนะปักบูชาองค์ปู่เวทเอาไปปักข้างหลังปักด้านข้างก็ได้ปักได้เลยนางฟ้าทั้ง4มาเอาทูบนี้ไปก่อนคนละ16 ดอกลูกเอาไปอธิษฐานส่วนคนอื่นประนมมือครับเดี๋ยวเราเปิดดวงเศรษฐีทีเดียวจบเลยเนาะจะได้จบเลยแล้วเดี๋ยวปิดท้ายเดี๋ยวจะได้รำถวายแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นประนมมือครับตะกี้ไปได้เอากระเป๋าไปวางสักกำเนาะมันหลากหลายเนาะตอนนี้เปิดกระเป๋าเลยเปิดกระเป๋าเปิดแอปโทรศัพท์ทุกแอปเลยนะครับเปิดแอปโทรศัพท์ทุกแอปมีกี่ธนาคารมันเปิดทั้งหมดเลยนะครับเปิดรับโชครับลาภเปิดนะเปิดดวงแล้วตอนนี้เราจะเปิดดวงถวายเครื่องสักการะแล้วเราจะเปิดดวงเศรษฐีแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้อธิษฐานเนาะใครที่มีธูปก็ไปจุดธูปปักด้านหลังนะครับเนาะตอนนี้มันมีกระถางอันเดียวนะฉะนั้นอธิษฐานเสร็จแล้วเอาไปปักด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับเดี๋ยวถวายเครื่องบวงสรวงทูบเลยปักเลยเดี๋ยวนะครับถวายเครื่องบวงสรวงก่อนเนาะพนมมือนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปัญชนะสัมปันนังทูปะทีปะจะปุผังสักการะวันทนังสุปะพยัญชนะสัมปันนังโภชนานังสารีนังสปาริวรังอุทธกังวรังอคัจฉันตุปริภูชันตุสัพพะหิตายะสุขายะสันติเทวาไมติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุขเขนะจะข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายสักการะยังเครื่องสังเวยบูชาพียกรรมคาถาพิธีตามพิสัยจารีตแต่โบราณปัจจัยทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้จัดถวายเครื่องบวงสรวงบูชานี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มาโดยความบริสุทธิ์ใจสิ่งอันใดๆทั้งหลายทั้งปวงทั้งมาลาใบสีของมงคลทั้งหลายทั้งอาหารและข้าวละหวานผลไม้นานาเครื่องผีทั้งปวงจึงได้ขอน้อมถวายแด่องค์เวสสุวรรณและทวยเทพเทวาทั้งหลายทุกพระองค์ที่ได้อัญเชิญเสด็จมาในวันนี้แหละพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงปรีพระชัยมงคลจตุโลกบาลทั้ง4อินทร์พรหมยมยักษ์พระธรณีเทพเจ้าทุกๆสายยานบารมีองค์ต้นองค์บารมีที่เอ่ยพระนามก็ดีมิได้เอ่ยพระนามก็ดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครองตัวข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้เป็นวันมงคลขอพระเจ้าของหลายขอน้อมถวายประกาศสังเวยบูชาตามโบราณจารีตขอกิจอิสรานุภาพจงดลบันดาลประสิทธิ์ประสาทพรทั้งหลายทั้งปวงให้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ่งใดขาดตกบกพร่องไม่ถูกต้องขอท่านทั้งหลายจงโปรดเมตตาอภัยดึงโทษทั้งหลายทั้งปวงจงบันดาลโปรดแต่ความสุขความเจริญให้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกรูปทุกนามด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้าสักเคกาเมจารูเปสิริคารตเตจันตาริเควิมาเนทิเปราเชจะคาเมตารุวนาคาเนเคหาวาตุมิเคเตหุมาจายันตุเทวาชรตรวิสเมยักขคันทัปนาคา
อิทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมัสสวนการโรอายัมพัทันตาธรรมัสสวนการโรอายัมพัทันตาธรรมัสสวนการโรอายัมพัทันตาณบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอน้อมกล่าวประดิษฐานอัญชุรีประนบน้อมขึ้นเนื้อเสียงสิโลดเทพพยาดาเจ้าจงปรีเปรมปราโมทย์มโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดชอีกเท้าไทยเทเวศทั่วทิศสาธุสักเคอยู่ในช่องชะกามาจรดสวรรค์กาเมอยู่ในกามภพอันจังหวัดวงจะรู้เปเทพยาดาเจ้าดำรงอยู่ในลูกภพสิริสิขารัตเตอยู่ในองค์มานนบสิงขอนเขตและขุนเขาจันตาริเขตเทพยาดาเจ้าอยู่เนืองแน่นในอากาศวิมานเนอยู่ในวิมานมาตรัตนมนเทียนทองที่เปราชเชเทพยาดาเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจะคาเมเทพยาดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตารุวนาคหะเนเทพยาดาเจ้าสิงสถิตบนต้นไม้พฤกษาสารเคหาวัตถุมหิเขเตเทพยาดาเจ้าอาศัยตามบ้านเรือนไร่และโรงนาภูมิมาเทพยาดาเจ้าอาศัยอยู่ในพื้นภูมิภาคจาจันตุเทวาเทพยาดาเจ้าทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วยชราธารวิสเมเทพยาดาเจ้าที่อยู่ในเวเหวผาฝั่งน้ำและบนบกก็มีได้เสมอกันยักขคันทัพพนาคาใช่แต่เท่านั้นอีกคนทันและนาคราชยักษาผู้เป็นใหญ่ติทันตาสันติเกยังเทพยาดาเจ้าที่มีความสุขทุกตำบลมุนีวารวัจจะนังอีกทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหนท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชาสาธโวเมดูก่อนเทพยาดาเจ้าทั้งปวงมีจงเกษมสารตามลำดับสุนันโตจงเงียงโสดสดับอันล้ำเลิศธรรมัสสวนกาโลซึ่งธรรมของพระพุทธเจ้านี้แหละประเสริฐในโลกาอายัมพทันตาวันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้ลงมาช่วยอวยพระพรชัยในการตั้งบวงสรวงองค์ปู่เวท
สุวรรณนั่งบัลลังก์ในสถานที่แห่งนี้ วัดปิงป่าปิงโคงอำเภอเชียงดาวในสถานที่แห่งนี้ให้มีความเจริญยิ่งวัฒนาด้วยใจเป็นศรัทธาสร้างบารมีปฏิบัติอย่าได้ฝืดเคืองข้องขัดทั้งผู้คนที่นั่งประนมมืออยู่ในที่นี้ทั้งชายและหญิงที่นั่งประนมมืออยู่ในที่นี้จงมากมีด้วยทรัพย์สมบัติอันตรายอย่าได้มาย่ำยีโรคภัยไม่มีมาบีทาจงสมความมุ่งมาปรารถนาให้สูงยิ่งด้วยปัญญาทำสิ่งใดนั้นนาให้ได้ผลขันครูบาบุญคำปฏิบัติท่องบนในตำราเวทมนต์คาถาให้ศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ทุกอย่างทุกประการเถิทุกคนทุกท่านนะครับตั้งนะโมพร้อมกัน3 จบนะครับเปิดดวงเศรษฐีจะได้เฮงๆปังๆเนาะด้วยบารมีแห่งเวสสุวรรณนะครับพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะครับนะโมเมนะโมเมสัพพะเทวานังสัพพะเทวานังสัพพะครหะสัพพะครหะจะเทวานังจะเทวานังสุริยัญจาสุริยัญจาปะมูลจะทาปะมูลจะทาสะสิภุมโมสะสิภุมโมจะเทวานังจะเทวานังวุฒโธลาภังพุทโธลาภังพระวิสติชีโวพระวิสติชีโวสุกโรสุกโรจะมหาราภังจะมหาราภังโสโรโสโรลาหูเกตุจะมหาราภังจะมหาราภังสัพพะพยังสัพพะพยังวินาศสันติวินาศสันติสัพพะทุกขังสัพพะทุกขังวินาศสันติวินาศสันติสัพพะโรคังสัพพะโรคังวินาศสันติวินาศสันติลัคคณาลัคคณาอะหังวันทามิวันทามิสัพพะทาสัพพะทาสัพพะเทวานังสัพพะเทวานังปรายันตุปรายันตุสัพพะทาสัพพะทาเอเตนะมังคละ เตเชนะสัพพะโสถีพระวันตุเมปุกกาสาปุกกาสาปุกกาสาข้าพเจ้าเอ่ยนามของตัวเองอาจารย์ปู่ฤาษีทองทิพย์สถานปฏิบัติธรรมสัมปทายวนารามพร้อมกับลูกหลานขอนอบน้อมถวายบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ดีแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติให้แก่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณและเหล่าทวยเทพทั้งหลายเทพยาดาเจ้าทั้งหลายที่คุ้มครองตัวข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายได้รับบุญนี้แล้วจงบังเกิดสุขความสงบความสว่างเกิดบารมีเพิ่มพูนทวียิ่งขึ้นไปเมื่อท่านทั้งหลายได้รับบุญนี้แล้วจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจเปิดวาสนาเปิดทรัพย์ให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านทั้งหลายมาประสิทธิ์
มาประสิทธิ์ พระพรชัย พระพรชัย ให้แก่ข้าพเจ้า ให้แก่ข้าพเจ้า ในการละบัดนี้ ในการละบัดนี้ ขอความไม่ดีทั้งหลาย ขอความไม่ดีทั้งหลาย จงพินาศสิ้นไป จงพินาศสิ้นไป ขอความมงคลทั้งหลาย ขอความมงคลทั้งหลาย ขอความสวัสดีทั้งหลาย ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ตัวข้าพเจ้า จงมีแก่ตัวข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า พระพุทธังอาราธนา พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธรรมังอาราธนา พระธรรมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระพุทธเจ้าเปิดโลก ณเปิดบุญ ณเปิดบุญ โมเปิดบารมี โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต พาเปิดจิต ยะเปิดธรรม ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิต เปิดโลกเปิดจิต ครอบจักรวาล ครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ยะเปิดกันดี ทาเปิดงานดี ดาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาบดี โมเปิดราบดี นะเปิดอำนาจดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆ ทั้งหลาย เปิดสิ่งดีๆทั้งหลย มาสู่ตัวข้าพเจ้า มาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะทาพุทธโมนะ ด้วยยะธาพุทธโมนะ จุดธูปจุดเทียนอธิษฐานได้เลยนะครับลุกมาเลยตั้งแต่โน้นมาเลยครับ จุดธูปจุดเทียนนะธูปที่จุดเทียนที่อาจารย์ปู่ได้อธิษฐาน จุดไว้ให้เราต่อบุญต่อบารมี ต่อสิ่งดีๆ ด้วยบารมีของอาจารย์ปู่เสร็จแล้วอธิษฐานนะครับ เอาไปปักกระถางข้างๆนะอย่าปักในเครื่องบวงสรวงนะครับ ให้เอาธูปทั้งหมดทั้งมวลน่ะไปปักที่กระถางที่เตรียมไว้ให้ไม่ปักเครื่องบวงสรวงใครที่มีเทียนเวสสุวรรณนะครับ เอาไปจุดด้านข้างได้เลยนะครับ ที่เขาเตรียมนะเอาปักกับตรงพื้นนั้นได้เลยนะครับ ไม่เป็นไร ส่วนมาลัยถวายทีหลังเนอะส่วนมาลัยถวายตอ มาน ลัย จบ ถือไว้ก่อนนะครับ ถือไว้ก่อน ยังไม่จบอีกสักพัก เดี๋ยวเราจะรำถวายเวสสุวรรณหลังจากที่ถวายเครื่องบวงสรวงเสร็จแล้วนะครับ จะรำถวายเวสสุวรรณอีกหนึ่งจบนะครับ ก็เป็นอันจบนะครับ เป็นอันจบ เดี๋ยวใครจะอยากรำถวายเวสสุวรรณนะพ่อบ้านแม่บ้านเสื้อแดงๆนี่มารำกันได้หมดเลยเนอะมารำกันได้หมดเลยนะครับโดยเฉพาะนางรำของเรานะ ทุกคนที่อยากรวย อยากเปิดดวง เปิดชะตาลำถวายองค์เวสสุวรรณเลยไม่ต้องอายลำแล้วรวย แม่ค้าลอตเตอรี่อ่ะปู่จองเบอร์ลอตเตอรี่ที่เป็นประทัดอะนะหางประทัดอ่ะหางประทัดปู่จองเนอะปู่จองอันเดียวอันยาวๆนี่แหละ อันสูงๆนี่แหละอันใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวจบก็จบตอนจะไหวมาลาตอนเช้าไม่รู้ว่าออกตัวไหนอ่ะแต่ปู่จองตัวนั้น เดี๋ยวเตรียมเพลงเวสสุวรรณหนึ่งเพลงนะครับ ให้แค่หนึ่งเพลงนะครับนะเดี๋ยวร่วมลำถวายด้วยกันนะเวสสุวรรณ ไทยยังบ่มีทูบมาเอาได้เด้อทูบท่านใดยังบ่มีทูบเตี้ยก็มาเอาได้เด้อ ใครยังไม่มีทูบมาเอาที่ปลาลำนี่ได้นะอ้าวทูบมีตรงไหนครับนี่ครับมีเยอะแยะเลยนี่ มีเยอะแยะมีเยอะ เตรียม แยะ ไว้แล้วนี่เยอะแยะเลยครับ มาเอาด้านหลังของอาจารย์เลยนะครับ มีเยอะแยะครับใครที่ยังมาได้เนาะมาเอาเลยใครที่ยังมาได้ปุจจาเตียนกับเตียนมีอยู่เนี่ย99 บาทนะแล้วก็เอาไปจุดอธิษฐานเดียวนะครับครับ ใครที่ยังไม่มีทูบมาเอาได้เลยนะ เอาไปปักข้างหลังนะครับเอาปักข้างหลัง เอาปัก ให้ ข้างหลัง สวย ก็ได้ งามให้เรียบร้อย ปักลงดินเลยก็ได้ถ้ากระถางมันบ่พอกับปักลงดินได้เลยไม่เป็นไรนะครับอธิษฐานแล้วให้สำเร็จนะครับใครจะถ่ายรูปเซลฟี่ได้เลยน้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ถ้ากระถางมันมาปอเกาะเอาปักลงพื้นตรงที่ทรายได้เลยนะครับตรงที่ทรายได้เลยเนาะเอาเทียนจุดด้านล่างครับเทียนเวสสุวรรณจุดด้านล่างนะจุดด้านล่างนะเดี๋ยวไหม้นะวางที่พื้นพื้นด้านล่างนี่ได้หมดเลยอันนี้ของใครจ๊ะอันนี้ของใครเอ่ยเจ้าของยกมือมาย้ายเองเอาลงเดี๋ยวมันจะไหม้นะเราจุดแต่ข้างล่างนะครับประทัดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลำถวายก่อนแล้วเดี๋ยวจุดประทัดเนาะตอนนี้ใครมีธูปมีเทียนนำมาจุดเรียงตรงนี้เลยนะให้มันเกิดความปลอดภัยเด้อใครยังไม่มีเทียนก็ไปบูชาเอานะครับแล้วก็เอามาที่ฐานนะครับจุดแล้วก็อธิษฐานนะครับเอาไปปักข้างหลังนะครับอธิษฐานให้แน่นๆเลยวันนี้เราทำพิธีกัน4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงเลยวันนี้ได้แน่นๆแน่นอนนะครับใครที่ยังบ่มีธูปนะครับมาเอาที่โต๊ะนี้ได้เลยนะครับคนละ9 ดอก 9 ดอกนะครับหลังจากที่จุดธูปเทียนเสร็จแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมรออีก1 อย่างที่ลุ้นนะครับก็คือเลขประทัดนะครับประทัดทั้งหมดมี5 สายเดี๋ยวเราจะรำถวายเสร็จแล้วนะครับเจ้าภาพเตรียมตัวนะเดี๋ยวให้เจ้าภาพไปจุดเองนะครับอาจารย์ปู่จะจุดไหมครับเจ้าภาพยังอยู่ครบไหมครับเจ้าภาพประทัด1 คนอันนั้นอันใหญ่เนาะ1 คนมีไหมครับยังอยู่ไหมเจ้าภาพประทัด1 คน 2 คนมี5 คนมีอยู่ไหมไม่มีแล้ว3 คนเนาะ3 คนใช่ไหมเหลือ3 คนเนาะไม่เป็นไรไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้อาจารย์ปู่อธิษฐานจุดให้นะครับไม่เป็นไรครับจุดข้างให้แล้วหลวงพ่อจุดขาดไปแล้วเดี๋ยวใครจะรำถวายก่อนรำต่อจากนี้เลยนะครับอธิษฐานเสร็จแล้วปักธูปปักเทียนเสร็จแล้วก็นั่งกับที่ตัวเองก่อนนะครับเดี๋ยวมีรำถวายเวสสุวรรณอีก1 ชุดนะครับแล้วก็จะจุดประทัดนะครับปักให้ดีๆนะครับธูปนะครับปักให้ตรงๆนะเวลาปักธูปนะครับอย่าให้เอียงซ้ายเอียงขวานะครับปักธูปให้ตรงๆเพราะว่าเจ้าหน้าที่ยกไอ้ที่เหล็กนั่นนะที่ปักเทียนนั่นนะมาวางไว้ด้านหน้าที่ช่างช่างวันยกเหล็กต้นที่เป็นที่ตั้งเทียนน่ะเอามาตั้งด้านหน้าผมเทียนใหญ่ช่างวันช่างวันเหลือกระจาย2 คนยกติดตั้งเทียนมาให้กำมาด้านหน้านี่เลย ตอนนี้เบิกเนตรอัญเชิญยานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือก็คือรำถวายสมโพธินะครับรำถวายสมโพธิแล้วก็จุดประทัดเป็นการสมโพธินะครับจะมีเลขอยู่ถ้าประทัดเนี่ยมันจะมีทุกกล่องเลยนะครับ
จะมีทุกกล่องเลยนะครับเอาเข้าไปติ้งทรายเลยเทียนเนี่ยคนที่ถือเทียนแดงอ่ะจุดเทียนปักได้เลยนี่ด้านหน้าจุดเลยใครที่ยังไม่ได้จุดเทียนเอามาจุดด้านหน้าต่อได้เลยนะครับใครที่มีเทียนอยู่แต่ยังไม่ได้จุดมาจุดด้านหน้าเลยนะครับนะครับกลับที่เดิมนะครับเดี๋ยวนางรำจะไปประจำตำแหน่งแล้วนะครับจะได้ถวายรำนะเราจะได้ถวายประทัดนะครับจะถวายรำถวายประทัดใครอยากรำกับรำได้เลยนะใครก็จำเป็นต้องมียานมีอะไรใดๆทั้งแฝงทั้งนั้นรำด้วยจิตของตัวเองรำด้วยความอยากรำเลยรำแล้วรวยนะครับรำแล้วรวยนะครับใครที่มีเทียนนะยังไม่ได้จุดเอามาจุดด้านหน้าโต๊ะบวงสรวงได้เลยนะครับตอนนี้เตรียมไว้ให้ละนะครับตีจุดที่ปักไปแล้วก็ปักไปเลยไม่เป็นไรนะครับที่ปักไปแล้วปักไปเลยไม่เป็นไรแต่บูชาเพิ่มเติมได้ไม่ว่ากันนะครับ99 บาทนะครับหลังจากที่จุดธูปเทียนเสร็จแล้วถวายลำจุดประทัดลาเครื่องบวงสรวงเครื่องบวงสรวงนี้เดี๋ยวเราจะแจกนะครับแจกเป็นผลไม้เป็นขนมเนี่ยแจกให้ทุกๆคนนะครับเอาไปกินเป็นมงคลชีวิตเป็นยารักษาโรคยกเว้นนะครับของคาวเพราะว่าของคาวเนี่ยมันเจอแดดมานานแล้วเราไม่อยากเอาเข้าไปนะครับเอาเก็บไปเพื่อคนที่เปิ้ลมาเที่ยวเต็นท์ดีกว่านะครับเปิ้ลจะได้เอาไปต้มไปตุ๋นอย่างของเรื่องของเปิ้ลเอาเป็นพวกหมูไก่นะครับอาหารทะเลต่างๆนะครับแต่ที่เราจะแจกก็คือเป็นขนมผลไม้นะครับเดี๋ยวเราแจกเป็นมงคลรับเป็นมงคลนะครับนางรำอธิษฐานจุดเลยนะครับอธิษฐานปุ๊บแล้วก็หันหน้ามาทางเพศเลยนะครับสักการะครูบาอาจารย์แล้วก็จะได้รำเลยนะใครจะครับ จุดเลยนะครับมาลัยไว้ก่อนนะมาลัยยังไม่ต้องนะครับพร้อมไหมครับนางรำเราพร้อมเนาะพร้อมนะครับนางรำทั้ง4ท่านนะครับจะรำถวายองค์ปู่เวสสุวรรณเป็นการสมโภชอีก1 ครั้งนะครับก่อนที่เราจะได้ถวายประทัดนะแล้วก็ลาเครื่องอะไรต่างๆนะครับอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะเวสสะพุสะยะคะเทวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะเน่าอยู่ที่อุดรผ่อนพวงเขต
เมืองสวรรค์สันฟ้าจาตุมหาราชิกาบันทิพรเป็นวงจรท้าวจัตุโลกบาลอันมีข้าเวสสุวรรณเป็นใจเขาผู้ข่าวายห้องใส่เกาลิงลังผู้บำเพ็ญทำเพียรสร้างของเฮาบารมีได้เป็นสีมันเมืองสวรรค์คุ้มพวงข้าจักนอมาลาดวงอันประเสริฐผู้เขียนห้อมลำเลิศยอดเต้ดาวดาแย้งแต่งท้ายออกคันแปดย่อใส่เก่าคันหาเข้าวางเสียนเรียงคาลงภาพของขี่หายกันผู้สิ่งย่อผู้กันลำยิ่งมาบักเขียวนิ่มฝนสิ่งเพียพอข้าช่วยน้องสักกาวาอิติปิโสภะคะวาดัมมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะคะนังสุขังอะหังสุขันโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขคันตาปัทภุริโตเวสะภุสะทุทังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะว่าคุณนะโมปาริมโนนอบน้อมพร้อมพันผู้เวนจากโลกบาลอยู่คนทอนอีสานที่มานจากตุมมหาราชิกายมมาลาชาโนดอกไม้สักการะทำตั้งทางเทคายืนมาลายอดไว้ด้วยสามตาพญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแก่งขอยอดทำตนเจนแห่งคุณดอกน้ำตาขอยอดทำตนเจนผู้แห่งคุณดอกน้ำตาเป็นบุญพลาดาวดาโตแปมเอสีบารมีคุ้มภัยก็ไม่ยังละเมอนมผู้เสือตามศาสมาปองมาลาโจเทียนเรียนรวงสวงปกมือถือฤทธาโมหินเรียนรวงสวงปกมือถือฤทธาโมหินพอทราบว่าสิ่งข้าที่ล้วนว่าเป็นสีอยู่สุขที่เนายังเรียนทรงนำกลุ่มเก่าเนื้อเทียนตามเทียนทนน้อมกายวจีพลามีนำโนซอยคว
คุ้มค่าในน้อยใจที่คอยสักกาลาทำจักรูโลกาบาลำนี้คุ้มเดือน ที่มีมาลัยแดงนะครับตามอาจารย์ปู่ขึ้นไปเลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ปู่จะทำพร้อมให้นะครับไปที่หน้าเวสสุวรรณได้เลยนะครับไปที่มาลัยแดงอิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายาท้าวเวสสวรรณโนยโตมหาราชิกายัคฆาพันตาพันโพเรโตเวสาพุทธาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสวรรณโนนะโมพุทธายาท
ดีศิลการนาภาพผู้บ้านอ่อนเท้าดุจเวทประภาบำเพ็ญย้อนบารมีสีเส้นลงผ้าปากคอโมมา อันตรายาสิ้นสุอันยันนาพันลาพระยุคลวาองค์ปู่นามราชิกาพระสมบุญบุญนาสุราตะเลิงราชาชาวสวา
ถวายอีกหนึ่งบทเพลงนะครับลำบวงสรวงโดยน้องการ์ตูนนะครับเชิญครับอัญเชิญเพลง ขอนางรำรับรางวัลจากเจ้าภาพก่อน ขอนางรำรับรางวัลจากเจ้าภาพก่อนแป๊บหนึ่งลูกรอกันแป๊บเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนลูกเทครับ เดี๋ยวนางรำจะรำอีกหนึ่งเพลงนะครับในขณะที่นางรำ คนต่อไปลูก ใครจะถ่ายรูปตรงโต๊ะบวงสรวงข้างๆ เอาไปที่โต๊ะบวงสรวงที่หน้านี่ลูกขยับไปด้านหน้านั่นเลยนั่นแหละจะได้ชัดเจนขยับไปนั่นถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปทั้งหมดก่อนลูกถ่ายรูปก่อนเทคโฟโต้เทคโฟโต้เพลงมาเลยเปิดเพลงเลย ของเราใครอยากจะถ่ายรูปถ่ายได้เลยจะได้เห็นด้านหลังด้านหน้านั่นเลยเพราะว่าถ้าไม่ได้รูปแบบนี้เนี่ยมันจะไม่สวยบ้างมาใครอยากถ่ายรูปกระตูยกมือขึ้นใครมาเลยใครถ่ายรูปกระตูหรือเปล่า
ใครจะมาถ่ายรูปกับหลวงปู่หลวงปู่อาจารย์ปู่เลยเข้าไปเลยไปถ่ายเลยเข้าไปเลยเข้าไปคณะศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านทุกคนที่จะถ่ายกับปู่ขอเชิญเจริญพรเข้าไปทีละชุดก็ได้ lòng che nhỏ lù lăng buông xuống trao hiền sắc bút trao nhà trao tâm tuổiที่จอดให้เป็นมงคลมนเตียนใจสัมมาเทพวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนใดกล้าทำให้ได้ทั้งตัวลำบวงสรวงองค์เจ้าสีรีเนาน้อยหน้าต้นถวยส่งสลวยสวยดำเดือนเด่นใครต้องเป็นมนต์หน้าด้านในแดนสว่างสันตาสุราลัยที่พบแดนใดจำถวยไทยพระผู้ชาเข้ามาเป็นชุดเลยใครจะมาถ่ายกับปู่ฤาษีทองทิพย์กับปัทยะที่กิ่งอำเภอแม่ออนหรือว่าอำเภอแม่ออนบ้านแม่ลายขอเชิญเจริญพรลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคณะศรัทธาท่านไทยอยากถ่ายรูปกับอาจารย์ปู่ทองทิพย์วันนี้ในวันนี้เป็นทีมบุญยาวเวสวรรณลำบูชาพวงสรวงน้องสักการะบูชาเด่นสวงพระเจ้าดวงเถิดไปบูชาสีใจมงคลที่ดนสำเร็จมนตราก่อนอันใดที่ไทยบูชาพระเจ้านาจงสำเร็จปรารถนาบุญอันใดพวงคาบูชาถวายวันพาทำบูชาขึ้นบวงสรวงเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับให้กับนางรำทั้ง4ท่านนะครับที่มาร่วมสร้างบุญบารมีด้วยกันเชิญเจ้าภาพประจำจุดครับเชิญเจ้าภาพประจำจุดนะรู้ใช่ไหมครับประจำจุดก่อนอย่าเพิ่งจุดนะเดี๋ยวจะประโคมคล้องประโคมฝังนะครับเพื่อเป็นการสมโภชนะครับเจ้าภาพอันนั้นลูกไปไหนไม่ต้องลูก อยู่ใกล้ๆนั่นจะได้เปิดโจกเปิดลาบเปิดรางวัลที่1นะไม่เลี้ยงทั้งหลายไม่เลี้ยงลบมุมจะลบไปไหนอันนั้นก็จะได้ขายบ้านปังๆตัวเก่าเอาครบหรือยังครับถ้าครบให้ถ้าครบแล้วให้สัญญาณด้วยนะครับไอ้ช่างถ้าครบแล้วให้สัญญาณเนอะจุดพร้อมกันเลยได้ก่อนมาเอาเตียนที่อาจารย์นี่คนละอันหรอจะได้จุดพร้อมกันไอ้ช่างครับ
ไอ้อูว่าไอ้วันชื่ออย่างช่างวันครับ มาเอาเตียนที่อาจารย์มันจะได้จุดพร้อมกันถ้ามาอั้นนี่มันจะไม่ได้จุดคนอื่นๆนะเชื่อกันไอ้มาเอาเตียนมันง่ายดีมาเอาเตียนเพะเตียนนั่นเดี๋ยวมันดับแน่นอนมาเอาเตียนเพะเดี๋ยวจุดพร้อมกันเนอะให้พันธสัญญากันเนอะถ้าบางคนหนึ่งจุดคนหนึ่งไม่ได้จุดเดี๋ยวจะลำบากนี่มาเดี๋ยวเฮ้หัวเรามา4 อันน่าไปเอาที่ปะเตียน4 อันนะครับรอเนอะใจเย็นๆเนอะใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะของอันตรายนะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวจุดประทัดเสร็จแล้วก็จะลาเครื่องบวงสรวงนะเดี๋ยวอาจารย์ปูอาจารย์แม่จะได้แจกผลไม้รากไม้ให้ไปกินเป็นมงคลนะครับก่อนที่จะได้กลับบ้านวันนี้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งมงคลในชีวิตได้มงคลในเรื่องต่างๆในพิธีกรรมพิธีการได้ทั้งทำบุญได้สร้างบารมีนะครับได้รับมนตราได้รับพระคาถาต่างๆนะครับได้รับมนตราได้รับพระคาถาต่างๆจากอาจารย์ปู่ซึ่งหลายๆคนก็ยังไม่เคยเจอนะครับอาจารย์ปู่อยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมสัมปทายะวนารามวังพญานาคราชเชียงใหม่ไปตังแม่ออนนะแต่มาถึงไปตังแม่ออนแต่มาถึงแม่กำปองนะครับจะอยู่ที่แม่ลายบ้านห้วยแก้วหมู่ 3นะครับในวังก็จะมีองค์อนันตนาคราชเป็นประธานองค์ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มีองค์จักรไกรภพนาคราชนะครับซึ่งเป็นนาคราช5 อันครับเอาไป5 อันเลยนะจุดแล้วก็ถือเทียนไว้แล้วก็นับ1 2 3เนอะเดี๋ยวอาจารย์จะนับ1 2 3แล้วก็จุดพร้อมกันนะครับนะใครล่นตันก็ล่นเนาะเอาแจกเลยเขาแจกเลยครบหรือยังครับเอาเป็นอย่างเจ้าภาพเปิ้ลไข่จุดของเปิ้ลครับเจ้าภาพมีนะครับเพราะว่าเปิ้ลมีหมดแล้วครับแจกเทียนเล่มเล็กๆนะครับแจกเทียนเล่มเล็กๆนะได้ครบหรือยังได้เทียนหรือยังอันก็เอาไม้มันลงแต่ครับอันที่สูงๆอันก็นิ่งไม้นองไม้ลงแต่ครับอันใดสูงๆก็นองไม้ลงเนาะคนมัดก็ไม่ได้ประมาณเนาะไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรนองไม้ลงก็ได้ครับนองไม้ลงนองไม้ที่จะจุดลงครับง่ายดีไม่ได้มีอะไรมากนะจุดเสร็จแล้วก็ปล่อยมันขึ้นไปต่อเลยพร้อมหรือยังครับนองไม้ลงมาดีๆคนจุดก่อนแน่จุดเลยนองไม้ลงมาแหมครับป้าจ่ายไอ้แสดงนะไปนองไม้ให้เพื่อนอันนอกพร้อมนะครับ1 2จุดเลยครับพระวันตุเมมิเตพระหัวติพุทธมะอุณโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายังวิรอิงสาวิรคาสีวิรคาสาวิรอิติโยพุทธสัมมานิมามะพุทธสัสวาหงสัมปติชามิเพ่งพาหารือสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเดวาสเปยขาปรายติพรหมาจะมหาเดวาอภิราภาปวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภปวันตุเมมิเตพระหัวติพุทธมะอุณโมพุทธายะวิรัตโยวิรโคนายังวิรอิงสาวิรคาสีวิรคาสาวิรอิติโยพุทธสัมมานิมามะพุทธสัสวาหงสัมปติชามิเพ่งพาหารือมะอะอุนะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยะราหูสุริยังจันทังปโมจัตถะมะอะอุนะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปโมจัตถะมะอะอุนะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปโมจัตถะมะอะอุนะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาราหูสุริยังจันทังปโมจัตถะ
มะอาอุนะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังกันนังประมูลจักพะมะอุนะโมวิมุตตนังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังประมูลดัทะสิทธิสัจจังสิทธิกัมมังสิทธิราพังพระวันตุเมพระวันตุเตนะโมเมสัพพะเทวานังสัมมาโสอเวโรมหากรุณิโกสัมมนุสาอธิสัทธานาปกาเสสิปกาสิตังอริยสัจจังเทวตานังปการาจาปัจจุปโนจะอนาคโตมังคระการังตะอิทธาติสุมังครังสุปฏิตังสุปภาทังสุขวังหังสุขบรังอายุวนังสุขียสาสาธุเทวตาอารักขาปสิทธิเมสัพพสิทธิพวันตุเมสุสะอาหะสุสะอาหะสุสะอาหะสาธุสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอีทังพลังพรใดๆทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ร่วมบวงสรวงบูชาองค์เวสสุวรรณณสำนักสงฆ์ป่าเรไรตำบลพิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ในวรการนี้ขอพรทั้งหลายความมงคลทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าแบบฉับพลันทันใจเป็นอัศจรรย์ทุกประการเทินสิทธิสัจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาพังพระวันตุเมพระวันตุเตเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยสาธุสาธุสาธุดูที่ฟ้าข้างบนเองนะครับเลขอย่างออกคณะศรัทธาเอาเลขออกตอนนี้หวยจดหรือยังมา5 กล่องได้กี่กล่องได้กล่องเดียวขออนุญาตลาเครื่องสังเวยนะครับเดี๋ยวจะได้แจกแล้วก็จะได้เดินทางนะครับบางท่านมาไกล4 3 6นะครับ2 ตัว82เนอะหลวงพ่อให้หวยนะเสสังมังครังยาจานิสังเวยทิพะโอชาเทวาพิเศษอโรคยาปรมาราภายาจามิข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายยังทิพะอาหารให้แก่องค์ท้าวเวสสุวรรณพร้อมด้วยบริวารและเหล่าทวยเทพเทวาอาคันตุกะทุกสายยานบารมีและโปรดช่วยอำนวยพรช่วยปลุกเสกให้กลายเป็นสัพพยาอาหารทิพย์เป็นผลไม้ทิพย์ที่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายจะนำไปบริโภคแก้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้หายเพื่อให้มีโชคลาภทุกประการจงบังเกิดอหังเทโวอนุญาโตอโหสีติเสสังบังครังยาจานิสัพพะเทวานังยาจามิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสอโรคยาปรมาราภาสันตุถีปรมังทานังวิสาสาปรมายาตินิพพานังปะละมังสุขังสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตพหัวติพุทธมะอุณโมพุทธายะวิรัตโยวิรโกนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิติโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธศาสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาเรือสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตพหัวติพุทธมะอุณโมพุทธายะวิรัตโยวิรโกนายังวิรหิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรอิติโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาลือรวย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 สาธุสาธุครับเฮงเฮงรวยรวยครับมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขครับมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขปอละครับปวดแขนนะครับสาธุครับสาธุใครจะรับผลไม้เนาะเดี๋ยวให้เอาไงดีเอาจัดการกันเองเนาะเอาแม่บ้านจัดการกันเลยเนอะเดี๋ยวเนอะในถาดท่านมีเจ้าของเป็นถาดเลยจากใช่เพื่อนเอามาอธิษฐานกินปลุกเสกยกเว้นหัวหมูเนอะยกเว้นหัวหมูไก่ต้มนะครับแม่บ้านเพื่อนจากลาขอบคุณอนุโมทนาทุกคนทุกท่านครับหลวงพ่อต่อได้เลยครับ ก็ขออนุโมทนากับคณะศรัทธา
ทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมงานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณในครั้งนี้ และก็คณะศรัทธาต่างหมู่บ้านต่างอำเภอลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อครูบาบุญกำวันนี้ก็เป็นสำเร็จไปด้วยดีก็ขออนุโมทนากับคณะศรัทธาทุกท่านทุกคนได้มาร่วมทำบุญด้วยกันที่มาได้นามก็ดีเอาลงทานมาถวายเป็นทานก็ดีถวายเพลงก็ดีร่วมทำบุญปัจจัยร่วมทำบุญปัจจัยโอนมาก็ดีมาร่วมทำบุญก็ดีทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ทุกท่านทุกคนนั้นได้ทำบุญท้าวเวสสุวรรณปางประทานพรเปิดโลกรับทรัพย์หรือว่านั่งบัลลังก์รับทรัพย์อันนี้คณะศรัทธาขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนถ้าบอกมีคณะศรัทธานั้นงานนี้ก็คงจะสำเร็จก็ขออนุโมทนากับอาจารย์ปู่ทองทิพย์และอาจารย์จงเนาะแล้วก็โยมแม่และนางรำอิรชาก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนตัวเนื้อคณะศรัทธาก็ออกทั้งหลายวันนี้เป็นวันดีวันนี้เป็นวันฟ้าเปิดฝนบัดตกก็เหมาะให้พอดีก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนเนอะสาธุสาธุสาธุขอให้รวยๆเฮงๆ